สวัสดีครับคุณผู้ชมก็อยู่กับผมในเกมใช่แล้วครับและนี่ก็คือเกมโดกาปอง Kingdom Connect นะครับซึ่งเป็นภาครีเมคจาก PS2 นะครับผมมาลงให้กับสตรีมและแน่นอนนะครับว่าผมจะมาเอาชีวิตรอดเป็นเวลา100วันในเกมโดกาปอง Kingdom Connect อันนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่สงสัยว่าไอ้เกมแบบนี้มันเป็นเกมเอาตัวรอดยังไงครับเนี่ยผมจะบอกให้คุณผู้ชมทุกคนได้ทราบเลยนะครับว่าไอ้เกมเนี่ยมันคือเกมเอาชีวิตรอดที่แท้ทรูนะครับยิ่งกว่าเกมอื่นๆที่ผมเล่นมาอีกเพราะว่าคุณนะครับจะต้องฝ่าดงตีนกับบอทอีก3ตัวนะครับใช่ครับเพราะรอบนี้ผมมาโซโล่คุณแฟนเธอไม่เล่นด้วยนะครับเลยต้องมาโซโล่เพื่อไฟกับบอทถึง3ตัวเลยและคนที่เล่นเกมฮาร์ดคอร์แบบผมนี่ละก็บอกเลยว่าต้องเล่นบอทระดับยากสุดอยู่แล้วนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าตัวบอทในระดับยากสุดมันก็ต้องหาทางกลั่นแกล้งพวกคุณให้คุณนะครับหัวร้อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงฟิลเมจิกใส่คุณทุกๆเทิร์นนะครับหรืออาจจะเป็นการหลอยของคุณโดยการเป็นขโมยแล้ววิ่งผ่านหรือแม้กระทั่งการแปลงร่างเป็นดาร์กลิงที่เป็นคล้ายๆกับจอมมารในเกมนี้แล้วก็หมายหัวคุณเป็นคนแรกนะครับผมเป็นไงครับเรียกได้ว่าเกมเอาชีวิตรอดของแท้เลยอย่างครับผมสำหรับโดกาปอง Kingdom Connect เนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้กันแต่ก่อนหน้านั้นก็ฝากช่วยกันกดไลค์สักคนละทีนะครับเพราะว่ามันกดฟรีแต่ถ้าใครใจดีก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้ไปพลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของผมมาฝอยกันมานานพอแล้วไปเริ่มเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จริงๆจังๆกันสักทีเริ่มมาก็ต้องสร้างตัวก่อนนะครับผมก็ตัวละครของผมจะเป็นคาร์ดนักรบนะครับแล้วก็เอาเป็นสีแดงนี่แหละที่เปลี่ยนสีแล้วก็บอทตัวนี้นะครับเป็นสีชมพูแน่นอนนะครับว่าต้องเป็นระดับสนิกี้ที่เป็นบอทที่เก่งที่สุดในเกมอยู่แล้วส่วนสีชมพูจะให้เป็นผู้หญิงแล้วกันเนาะแล้วก็จะให้เป็นคาร์ดวอลเลเยอร์เหมือนตัวละครผมเลยนะครับส่วนบอทตัวที่2ก็ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับให้เป็นคาร์ดจอมเวทให้เป็นผู้หญิงด้วยมาก็ระดับความยากก็เป็นสนิกี้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงส่วนบอทตัวที่3นะครับก็ให้เป็นระดับสนิกี้เหมือนกันเป็นสีเขียวให้เล่นเป็นคาร์ดโจรแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็บอทของผมจะมีด้วยกันทั้งหมด3คาร์ดเลยนะครับนักรบนักเวทแล้วก็ตัวสายโจรหรือว่าสายเทฟนะครับผมครบทั้ง3สายอาชีพเลยก็มาดูกันนะครับว่าบอทตัวไหนใน3ตัวนี้จะเป็นบอทที่เก่งที่สุดเปิดเรื่องมาเหมือนว่าอาณาจักรโดกาปองจะถูกเหล่ามอนสเตอร์เข้าบุกรุกนะครับผมพระราชาจึงทำการเฟ้นหาผู้กล้าทั้ง4คนก็คือเราแล้วก็บอทอีก3ตัวเพื่อไปปราบเหล่าปีศาจนะครับผมแล้วก็นำคืนความสงบสุขกลับมาที่ดินแดนแห่งนี้นั่นเองเนื้อเรื่องคร่าวๆเป็นไงง่ายไหมก็สำหรับการนับวันในเกมนี้นะครับนี่ก็คือ1เทิร์นเท่ากับ1วันเลยนะครับตรงตัวเลยก็1เทิร์นก็จะวนตั้งแต่ผมไปจนครบบอททั้ง3ตัวแล้วก็จะวนมาที่ผม1รอบก็นับเป็น1วันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าใครงงนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายๆบอร์ดเกมที่บวกกับความ RPG เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวเป็นว่าไปศึกษาเนื้อหาในเกมนี้พร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเดินในเกมนี้นะครับก็จะเป็นการใช้หมุนรูเล็ตนะครับผมเปิดมาผมก็หมุนได้แค่2หน่วยนะครับก็ต้องเดินได้แค่2ช่อง2ตารางในเกมนี้นะครับก็สามารถกดลูกศรดูได้นะครับว่าสามารถเดินไปลงตรงไหนได้บ้างก็อย่างนี้ก็จะเป็น2อันนี้ซึ่งผมจะไปทางขวานะครับเพราะผมจำได้ว่ามีบอทที่เป็นตัวขโมยอยู่ถ้าผมเดินไปทางซ้ายมันมีโอกาสที่ผมจะโดนไอ้บอทนั้นขโมยของค่อนข้าง100%นะครับฉะนั้นเราไปทางขวากันก็ช่องที่ผมมาตกนะครับจะเป็นช่องให้ผมทำการสุ่มเวทมนต์ในการโจมตีหรือว่าป้องกันนั่นเองเกมนี้ก็มีเวทมนต์ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีคาร์ดนักเวทด้วยก็เวทมนต์ที่ผมสุ่มได้นะครับนั่นก็เป็นเวทขโมยตังค์นั่นเองใช่ครับเวทขโมยตังค์ตามชื่อเลยจากนั้นก็จะเป็นเทิร์นของบอททั้ง3ตัวนะครับก็อาจจะไม่ได้เล่าละเอียดนะครับสำหรับเนื้อหาของบอทถ้าเจอช่วงไหนที่มีอีเวนต์สำคัญอาจจะเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้ก็เอาเป็นว่าบอทก็แยกย้ายกันเดินไปตามช่องที่แต่ละคนหมุนได้นะครับผมในวันที่2ผมหมุนได้5นะครับก็มีทางเดียวให้ไปนะครับไม่ต้องห่วงตอนนี้มันเป็นวันเวย์บังคับเดินนะครับตอนนี้ก็ช่องที่ได้จะเป็นช่องสุ่มอาวุธนะครับและในอาวุธที่มีให้สุ่มนั้นก็มีแค่แดกเกอร์กับไนท์นะครับซึ่งเป็นมีดทั้งคู่ผมก็งงนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนแต่ให้เดาก็คงจะเป็นดาเมจแต่ละอันนะครับผมจากนั้นก็เป็นตาของบอทนะครับและผมงงอย่างหนึ่งคือทำไมบอท2ตัวมันเดินตกช่องเดียวกับผมทั้ง2รอบเลยวะหรือว่ามันจงใจครับเนี่ยแบบนี้ในวันที่3ผมก็หมุนได้2แต้มนะครับก็เดินไปข้างหน้าได้2ช่องก็ช่องที่มาตกนะครับจะเป็นช่องไอเทมรูปถุงซึ่งถุงนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเอาไอเทมประเภทกดใช้ในเกมมาให้นะครับผมก็ไอเทมที่ได้จะเป็น Tool Spinner นะครับส่วนใครที่งง Tool Spinner เป็นยังไงเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับในวันที่4นี้ผมก็ยังเ
เดินได้ที่5ช่องเหมือนเดิมนะครับทำไมผมได้แค่2กับ5วะครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็เลือกมาลงตรงที่ช่องสุ่มเวทมนต์อีกรอบนะครับและรอบนี้ได้เวทมนต์ที่มีชื่อว่าสกอชนะครับผมเป็นเวทมนต์สายเพลิงนั่นเองในวันนี้ก็ยังคงสุ่มได้2เหมือนเดิมครับชักแปลกๆแล้วทำไมมันมีแค่2กับ5วะและช่องนี้ก็เป็นฟิลเปล่านะครับซึ่งถ้าตกลงมาก็จะมีระหว่างจะเป็นอีเวนต์ทั่วไปหรือว่าอาจจะเป็นการสู้กับมอนสเตอร์ที่อยู่ในฟิลนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ารอบนี้เป็นการสู้เกมนี้นะครับก็จะมีการสู้แบบคล้ายๆเทิร์นเบสแบบโปเกมอนเลยนั่นก็คือก็จะมีฝ่ายโจมตีกับฝ่ายป้องกันนะครับซึ่งวิธีการดูว่าใครจะได้เปิดก่อนก็อยู่ที่ว่าไพ่ที่เปิดออกมานะครับจะเป็นเฟิร์สหรือลาสถ้าเฟิร์สก็คือโจมตีก่อนถ้าลาสก็เป็นโจมตีทีหลังนั่นเองในรอบนี้ผมได้ตีก่อนนะครับผมก็ค่าสเตตัสของเกมนี้นะครับก็จะมี AT ก็คือดาเมจทางกายภาพนะครับ DF นั่นก็คือค่า Defense นั่นเองเอาไว้ป้องกันดาเมจทางกายภาพส่วนค่า MG นะครับนั่นก็คือดาเมจเวทมนต์แล้วก็พลังป้องกันในด้านของเวทมนต์นะครับส่วนสปีดนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นค่าที่ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้แต่ผมรู้ว่ามันมีประโยชน์ในตอนที่เกี่ยวกับฟิลเมจิกค่อนข้างสูงนะครับผมถ้าเรามีค่าสปีดสูงครับในช่วงที่เป็นเฟสฟิลเมจิกเราจะมีโอกาสหลบท่าฟิลเมจิกได้ค่อนข้างสูงมากๆครับผมแต่ถ้าเป็นในฉากเฟสต่อสู้นี้ผมไม่มั่นใจจริงครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็คงมีแหละถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่มีข้อมูลในส่วนนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก็ในเทิร์นนี้ผมจะตีธรรมดาไปก็พอนะครับแค่นั้นก็น่าจะตายแล้วแหละเรียบร้อยครับ36ดาเมจ easy ครับผมก็ศัตรูในช่วงแรกๆก็จะง่ายแบบนี้ครับไม่ต้องห่วงและเมื่อเราชนะนะครับก็จะได้เงินแล้วก็ได้ไอเทมนะครับถ้าศัตรูมีไอเทมที่มันสามารถดรอปได้และยังมีโอกาสที่จะเลเวลอัพด้วยนะครับผมและพอเลเวลอัพก็สามารถนำแต้มไปอัพค่าต่างๆที่ผมบอกในก่อนหน้านี้ได้และในเทิร์นนี้ AI ที่เป็นตัวโจรนะครับก็เริ่มสู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปิดให้มันเป็นสู้อัตโนมัตินะครับไม่อยากให้มันมาตัดฉากเข้าแบบนี้เสียเวลาส่วน AI ที่เป็นนักเวทกับนักรบยังคงหาของต่อไปนะครับและในเทิร์นนี้ผมก็ได้เลข5อีกแล้วครับคุณผู้ชมสงสัยมีแค่2กับ5นะครับชีวิตผมเนี่ยและรอบนี้ช่องที่มาตกก็เป็นช่องฟิลเมจิกนะครับฟิลเมจิกก็คือไอเทมเวทมนต์ที่ใช้ยิงกันในฉากนี่แหละเอาไว้แกล้งกันหรือว่าเอาไว้ยิงบอสก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เอาไว้แกล้งกันหลักๆเลยเพราะว่าโดยเฉพาะผมนี่แหละโดนบอทใช้ไอเวทพวกนี้ยิงแกล้งตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับการเล่น100 วันแล้วในวันนี้เหมือนว่าตัวละครผมจะได้บัฟอาชีพนะครับก็แต่ละอาชีพก็จะมีบัฟแตกต่างกันไปอย่างนักรบนะครับก็จะเป็นการสุ่มเพิ่มพลังโจมตีในบางเทิร์นนะครับส่วนขโมยก็คือขโมยนะครับตรงตัวเดินผ่านใครก็จะฉกไอเทมมา1ชิ้นนะครับถ้าเดินผ่าน3คนใน1เทิร์นก็ได้ไอเทมถึง3ชิ้นใน1เทิร์นเลยส่วนนักเวทนี่ถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นการใช้ฟิลเมจิกได้2ฟิลนะครับใน1เทิร์นและนี่ก็จะเป็นการใช้ไอเทม True Spinner นะครับผมก็จะมีรูเล็ตโผล่มาให้แบบนี้ถึง2อันเลยครับก็จะทำให้สามารถเดินได้ไกลขึ้นนั่นเองในเทิร์นนั้นๆแต่ว่าก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับถ้าไปได้เลข0 2อันนี้ก็ไปไหนไม่รอดอยู่ดีนะครับและรอบนี้ผมก็ได้มาถึง9เลยครับผมแล้วผมก็เลือกมาที่ช่องนี้นะครับเพราะว่าในเทิร์นหน้าผมจะใช้คริสตัลหมายเลข5ในการเดินเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูในเทิร์นหน้านะครับว่ามันคืออะไรซึ่งรอบนี้ผมเป็นคนตีทีหลังเกมนี้ก็จะมีการโจมตีธรรมดากับการโจมตีประเภทสไตล์นะครับซึ่งสไตล์นี้จะมีดาเมจที่เรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับแต่จะสามารถถูกเคาน์เตอร์ได้ซึ่งรอบนี้ไอโคบอทตัวนี้ก็สไตล์ผมมาแล้วแล้วผมก็ไม่ได้กดเคาน์เตอร์นะครับกดป้องกันธรรมดาไปโดนดาเมจไปถึง24หน่วยเลยนะครับครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวแต่ว่าก็โจมตีชนะมาได้นะครับแล้วก็เลเวลอัพในช่วงแรกๆผมจะเน้นอัพป้องกันกับเลือดไปก่อนนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันสำคัญกว่าค่าอื่นๆพอสมควรในเทอร์นี้ตัวบอทที่เป็นนักเวทกับนักรบก็เริ่มสู้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการจัดอันดับประจำสัปดาห์นะครับว่าใครมีเงินเยอะสุดประมาณนี้เลยซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่โลนะครับแต่จริงๆไอ้ที่2 3 4นี่มันก็มีเงินเท่ากันไม่ใช่หรอวะโอเคฮะไม่เป็นไรในวันที่8นี้ผมก็ได้ทำการใช้คริสตัลหมายเลข5นะครับคุณผู้ชมซึ่งคริสตัลพวกนี้นะครับนั่นก็คือการใช้เพื่อเลือกช่องเดินนั่นเองอย่างอันนี้เป็นเลข5นะครับนั่นก็คือเลือกช่องเดินที่5ช่องและผมก็ทำการมุ่งหน้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรกก่อนบรรดาบอททั้ง3ตัวส่วนสาเหตุที่ผมนั้นจำเป็นจะต้องมาถึงเส้นชัยก่อนบอททั้ง3ตัวนะครับนั่นก็คือเพื่อที่เรานะครับจะได้เอารางวัลของการเข้ามาถึงคนแรกนั่นก็คือค่าสเตตัสที่มากถึง8แต้มเลยเหมือนกับว่าอัพมาถึง4เลเวลกันเลยนะครับส่วนสเตตัสที่ผมจะแบ่งแต้มลงนะครับนั่นก็คือค่าพลังป้องกันและก็พลังชีวิตนะครับผมเพราะผมมองว่ามันคือสิ่งสำคัญเพราะเกาะที่แข็งแกร่งนั้นจะสามารถใช้โต้กับศัตรูได้นั่นเองเดี๋ยวนั่นมันฮาคิไม่ใช่เหรอ
และหลังจากนั้นตัว AI ที่เป็นตัวโจรนะครับก็วิ่งตามเข้าเส้นชัยมาซึ่งคนที่เข้ามาถึงเส้นชัยเป็นลำดับที่ 2 ก็จะได้แต้มสเตตัสไปมากถึง 6 แต้มเลยนะครับผมไม่ธรรมดาเหมือนกันส่วน AI อีก 2 ตัวก็ยังคงสู้กับมอนสเตอร์ในฟิลนี้ต่อไปผมที่เพิ่งออกมาจากปราสาทนะครับในวันนี้ผมก็หมุนได้1ช่องนะครับแล้วผมก็เลือกที่จะสู้นะครับเพราะว่าไอตัวขโมยมันเดินตามหลังมาติดๆเลยคุณผู้ชมและศัตรูที่เจอนะครับก็จะเป็นโคบอลตัวเดียวกับในปราสาทเลยก็จัดการได้อย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงส่วน AI ที่เป็นโจรนะครับมันเทิร์นนี้มันหมุนได้6แล้วมันก็เดินผ่านผมและขโมยอาร์โทฟี่ผมไปและก็เข้าไปในร้านอาวุธเพื่อซื้อของ AI ที่เป็นนักเวทก็สามารถเข้ามาถึงเส้นชัยได้เป็นลำดับที่3และได้แต้มสเตตัสไปถึง5แต้มนะครับสำหรับ AI นักเวทคนนี้และก็ตามมาติดๆกับ AI ที่เป็นนักรบนะครับเข้ามาถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายได้แต้มสเตตัสไปเพียง4แต้มเท่านั้นและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในโดคาปอง Kingdom Connect นะครับคุณผู้ชมสำหรับวันที่10นี้ผมก็หมุนได้2นะครับเลข2นี่เป็นเลขที่ผมชอบเหลือเกินนะครับรู้สึกว่าจะได้บ่อยๆก็แน่นอนนะครับว่าผมต้องเลือกสู้เพื่อที่จะเก็บเลเวลอยู่แล้วนะครับศัตรูคราวนี้ก็เป็นเจ้าอิ่มผมที่ได้โจมตีก่อนก็จัดการได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมพอจัดการได้ก็ได้ฟิลเมจิกแมกมามาด้วยนะครับแถมยังเลเวลอัพอีกนะครับตอนนี้ก็เลเวล3แล้วก็ขออนุญาตแบ่งแต้มไปลงที่ค่าสปีดบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะต่ำเตี้ยเลียดินเกินไปและ AI ที่เป็นนักเวทนะครับผมมันก็หมุนได้ถึง6แต้มแล้วก็วิ่งเข้าลานอาวุธเลยอ้าวแต่คุณผู้ชมคิดกันจริงๆแล้วครับว่า AI ที่เป็นนักรบมันจะหมุนไม่ได้6เหมือนเพื่อนมันใช่ครับมันได้6แล้วมันก็เข้าร้านอาวุธไปกันหมดแล้วเอ้าชิบหายกูออกมาคนแรกกูยังไม่ได้เข้าร้านอาวุธเลยในวันที่11นี้คนดวงดีอย่างผมครับก็หมุนได้เลข1เอาแม่งเมื่อไหร่จะถึงร้านอาวุธวะครับเนี่ยแบบนี้แล้วก็ลงไปหวดกับเจ้าอิ่มเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็สามารถชนะได้อย่างไม่ยากเย็นและในเทิร์นนี้เองไอ AI ที่เป็นหัวขโมยสีเขียวนะครับมันก็เกิดมันไส้ผมเป็นการส่วนตัวนะครับทำการใช้ฟิลเมจิกที่มีความสามารถในการทำให้ผมนะครับเดินได้ทีละช่องใส่ผมใช่ครับมันยิงใส่ผมเอาแม่งโคตรมันตีนนะครับบอกตรงเดี๋ยวเจ้าแมนจากูส่วน AI อีก 2 ตัวที่เหลือก็ได้สุ่มได้ฟิลเมจิกเหมือนกันทั้งคู่เลยโอเคครับมันคงกะเก็บไว้เพื่อยิงผมในเทิร์นหน้าแน่นอนหรือไม่ก็เทิร์นถัดไปนะครับคุณผู้ชมและด้วยความที่ว่าตอนนี้นั้นผมเดินได้เพียงแค่ทีละช่องใช่ครับทีละช่องก็ต้องเดินไปต่อนะครับเพื่อไปร้านอาวุธรอบนี้ก็ต้องสู้กับอิมเจ้าเก่านะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นน้องอิมและก็ยังไม่ทันขาดคำนะครับคุณผู้ชม AI ที่เป็นนักรบสีชมพูนั้นมันก็ได้ใช้ฟิลเมจิกที่ทำให้ผมนั้นติดสถานะอัฟเฟดนะครับผมหรือว่าเฟียซึ่งสถานะนี้จะทำให้เราไม่สามารถลงไปในช่องที่มันมีความสามารถในการการันตีการต่อสู้ได้เช่นพวกเมืองที่มีพวกจอมมารอยู่อะไรประมาณนี้ครับผมก็เริ่มโดนแล้วครับบอกตรงแถวเนี้ยแม่งเถื่อนและด้วยความที่ว่าผมยังเดินได้ทีละช่องเหมือนเดิมครับมันก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากเดินไปร้านอาวุธนะครับผมเข้ามาถึงเห็นราคาอาวุธแล้วกับตังค์ที่เรามีนี่มันช่างขัดแย้งกันเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมทำไงดีครับแบบนี้ขายของสิครับรออะไรโอ้เวทแมกมาที่ได้จากน้องอิมนะครับโอ้โหขายได้ถึง800เหรียญกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าร่ำรวยนะครับผมถ้าขายหมดนี่และในตอนนี้ผมก็มีเงินมากพอที่จะซื้อโล่บอลชิลมาใส่กันเลยนะครับคุณผู้ชมค่าพลังป้องกันผมก็โดดจาก14ไปเป็น25หน่วยเลยและจากนั้นผมก็ทำการซื้อเรเปียมาใช้นะครับซึ่งเรเปียนี้จะมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีไปที่20หน่วยและยังบวกสปีดให้ผมอีก3หน่วยเลยนะครับผมแถมยังมีคล้ายๆกับเขาเรียกว่าไงคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ People with Warrior Base Job จะทำดาเมจเพิ่มอีก 30% เชียวมันอาชีพผมนี่ครับคุณผู้ชมก็อย่ารอช้าที่จะซื้อเจ้าเรเปียนี้มาใช้งานกันและในเทิร์นนี้ก็รอดจากการโดนยิงฟิลเมจิกจากบรรดาบอททั้ง3ตัวนะครับไม่ต้องห่วงและเทิร์นนี้ก็ทีละช่องครับก็ไปสู้ต่อแล้วกันมาลองของด้วยเราเพิ่งไปอัปเกรดอาวุธมาใหม่รอบนี้ก็ได้ตีทีหลังนะครับก็กดป้องกันเวทมนต์ไปนะครับเพราะว่าเจ้าอิมนี่พลังเวทเยอะกับผมชิบหายเลยแต่ใครจะไปคิดว่าแม่งกดสไตล์ส่วนมาโอ้โหโดนเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้แต่แล้วพระเจ้าก็ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับทำให้ผมสามารถหลบการสไตล์ของเจ้าอิมได้โอ้โหแล้วก็ใช้เลเปียแทงส่วนไปโอ้ดาเมจมากถึง120หน่วยเลยนะครับตาย 100% แล้วเลเวลก็อัพเป็นเลเวล4นะครับผมก็จะเพิ่มสปีดก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกเริ่มมีปัญหากับการโดนฟิลเมจิกยิงแล้วผมก็สามารถเรียนสกิลใหม่ได้แล้วนะครับซึ่งสกิลเดิมนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 50% เปลี่ยนเป็นเพิ่มทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% ก็ต้องเลือกอันใหม่อยู่แล้วสิคุณผู้ชมมันดีกว่านั้นเยอะแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงนะครับรอบนี้ผมยื่นมาอยู่ที่3แล้วในวันที่
45นี้ผมก็เดินทางได้เพียง1ช่องเหมือนเดิมก็เลือกที่จะเดินลงมาช่องข้างล่างนะครับแล้วก็ลงไปซัดกับอิมเจ้าเก่าแล้วก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมส่วนบรรดาบอททั้ง3ตัวก็ยังคงเลือกที่จะเดินลงช่องฟิลเมจิกหรือว่าช่องไอเทมเหมือนเดิมนะครับเอาใจคอเพราะแม่งจะไม่เก็บเลเวลกันเลยเหรอวะและในที่สุดผมก็หายจากอาการเดินทีละช่องสักทีนะครับคุณผู้ชมแต่ทว่าพระเจ้าก็ยังไม่เข้าข้างคนแบบผมนะครับผมได้สุ่มเดินที่เลขหนึ่งนะครับก็เดินได้ทีละช่องเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายโอเคครับไม่เป็นไรเราก็ลงไปแล้วกันทั้งนั้นศัตรูในรอบนี้ก็คือโรกนะครับก็สามารถจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเลยและในวันนี้ผมก็หมุนได้4นะครับผมก็เลยเลือกลงที่ช่องถุงไอเทมนะครับซึ่งไอเทมที่ผมสุ่มได้นะครับนั่นก็คือสโตวาร์ปมันคือไอเทมที่เอาไว้วาร์ปไปในร้านค้าต่างๆนั่นเองซึ่งสุ่มทั้งแมปนะครับผมก็เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราไปตกที่ร้านค้าไหนและในวันที่18นี้ผมก็หมุนรูเล็ตได้ที่5ช่องนะครับผมซึ่งเป้าหมายก็มีให้เราเลือกลงเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้บอสประจำหมู่บ้านอย่างออกนะครับซึ่งผมเห็นค่าสเตตัสของมันแล้วผมก็รู้สึกว่าถอยดีกว่านะครับผมทำไมพลังโจมตีมันสูงจังวะผมจึงเลือกที่จะมาหวดกับพี่ฮาร์ปลิงคนนี้แทนนะครับและดูสปีดเขาสิครับ44โอเมเจ้าและผมที่ได้โจมตีก่อนก็จึงเลือกที่จะแทงไปตรงๆนะครับผมแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าการโจมตีมิดนะครับก็ไม่แปลกนะครับผมพี่แกสปีดตั้ง44โอ้โหทำไงดีครับเนี่ยคุณผู้ชมและพี่แกก็โจมตีกลับมานะครับผมโดนไปถึง50ดาเมจกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโคตรแรงนี่ขนาดกันแล้วเนี่ยและในวันที่19นี้ก็ยังคงต่อสู้กับพี่ฮาร์ปลิงคนเดิมนะครับในเกมนี้ถ้าเรายังสู้ไม่เสร็จนะครับมันจะเป็นการ continue fight นั้นต่อเนื่องข้ามวันมาเลยนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมก็ได้โจมตีก่อนนะครับซึ่งเป็นการที่เรียกได้ว่าหนักใจสำหรับผมมากๆเลยนะครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าผมตีต่อไปก็มีโอกาสที่จะมิดค่อนข้างสูงยังมีโอกาสที่จะแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ค่อนข้างสูงด้วยผมจึงทำการตัดสินใจกดสไตล์ใส่แม่งเลยละกันมาถ้ามันเคาน์เตอร์มาก็จะได้ตายจบไปนะครับไม่เสียเวลาแต่ว่าพี่เขาเลือกที่จะป้องกันนะครับผมและด้วยการที่ผมกดสไตล์ในครั้งนี้นะครับก็ทำให้ผมสามารถชนะพี่ฮาร์ปลิงคนนี้ได้ในที่สุดและยังได้เลเวลอัพกันถึง2เลเวลกันเลยคุณผู้ชมก็จะเอาแต้มไปลงที่ค่าสปีดหมดเลยนะครับเพราะว่าเริ่มมีปัญหากับค่าสปีดแล้วในตอนนี้ไหนบอกไม่ใช่ค่าสเตตัสสำคัญวะและบอสก็ได้ไปเกิดในหมู่บ้านใหม่นะครับผมเกมนี้บอสก็จะเกิดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับตามหมู่บ้านต่างๆพอฆ่าบอสครบจำนวนหนึ่งแล้วนะครับก็จะปลดล็อกอีเวนต์เนื้อเรื่องให้ทำการทำภารกิจต่อไปสำหรับการเคลื่อนไหวของ AI ในเทิร์นนี้นะครับก็จะมีแปลกๆแค่ AI ที่เป็นนักเวทสีฟ้าที่เดินทางมาติดช่องกับดักแล้วก็สู้กับแบนดิตนะครับผมแต่ว่าก็เหมือนจะไม่จบนะครับผมก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้นและในวันนี้นะครับผมก็หมุนได้1อีกแล้วโอเค1ก็1แล้วก็ลงมาพบกับช่องอีเวนต์นะครับผมจะเป็นช่องที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คืออีเวนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นโจรคนหนึ่งนะครับเขาจะมาถามเราว่าอยากให้เขานั้นไปขโมยตังค์จากตัวละครตัวไหนหรือเปล่าซึ่งผมก็ตอบปฏิเสธไปนะครับเพราะผมจำได้ว่าไม่น่ามีใครมีตังค์เยอะกว่าผมแล้วในตอนนี้ก็เลยต้องปฏิเสธไปก่อนสำหรับวันที่21นี้ผมก็ได้ที่2ช่องนะครับก็ลงมาที่ถุงไอเทมได้เป็นคริสตัลหมายเลข5มานะครับคุณผู้ชมแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงนะครับรอบนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่1เลยนะครับผมเพราะว่าผมคือคนที่มีหมู่บ้านคนเดียวของเกมนี้ดูกราฟสิครับฉีกขนาดนี้ในวันที่22นี้ผมก็หมุนรูเล็ตได้ที่2หน่วยนะครับผมชีวิตผมนี่จะมีแค่1 2แล้วก็5ใช่ไหมครับ3เลขนี้ผมก็ยังคงเลือกที่จะสู้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมและรอบนี้คู่ต่อสู้ของเราคือสกอร์เปียนจีนะครับผมก็สามารถจัดการได้อย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงสำหรับวันที่23นะครับผลที่ออกก็คือเลข5นะครับใช่แล้วครับผมมีแค่1 2แล้วก็5เท่านั้นนะครับในชีวิตผมจึงเลือกไปที่ร้านไอเทมสโตร์นะครับผมไอเทมที่เข้ามาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็น2คริสตัล4คริสตัลแล้วก็2สปินเนอร์นะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในการเดินนั่นเองในวันที่24ผมก็เห็นว่ามันมีหมู่บ้านที่ยังโดนพวกเหล่าจอมมารเหล่าปีศาจปกคลุมนะครับผมก็เลยใช้เวลาเช็คสเตตัสของไอ้พวกเวรนั่นสักครู่และก็พบว่าผมน่าจะสู้กับพวกมันได้ไม่ยากเย็นจนเกินไปก็เลยทำการใช้2คริสตัลแล้วก็เดินลงไปบวกกับพวกแม่งนะครับคู่ต่อสู้ของเราก็คือฮาร์ปลิงนะครับคุณผู้ชมซึ่งในเทิร์นนี้ผมก็ยังตีพี่แกไม่ตายนะครับจึงจำเป็นต้องไปหวดกันต่อในเทิร์นหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองและในเทิร์นนี้ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ AI ที่เป็นนักเวทสีฟ้าหรือว่าจะสีน้ำเงินก็แล้วแต่ใครจะเรียกมันได้ลงไปเจอช่องกับดักอีกแล้วก็เจอศัตรูเป็นออกนะครับผมและเหมือนว่าน้องนะครับจะยอมแพ้เจ้าออกตัวนี้ก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับและในเทิร์นนี้ผมก็ได้ถูกบอสนะครับยิงเวทฟิลเมจิกใส่นอกจากจะต้องระวังแค่ไอ้บอท3ตัวแล้วยังต้องมาระวังบอสอีกเหรอครับเนี่ยซึ่งผมก็โดนลดสปีดลงนะครับโอ้โหยิ่งไม่มีอยู่แล้วสำหรับวันที่25
15นี้ก็ยังคงต่อกับพี่ฮาร์ปลิงคนเดิมนะครับและพี่แกได้ตีก่อนผมได้ถูกพี่แกใช้เวทมนต์ที่มีชื่อว่าเดนใส่เต็มๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมและพี่แกก็ดูดเลือดผมไปถึง75หน่วยเลยกลายเป็นว่าเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งแต่พี่แกเลือดเกือบเต็มนะครับอ้าวชิบหายแล้วครับแบบนี้ทำไงดีครับผมจึงตัดสินใจที่จะเอาดาบแทงพี่แกอีกรอบและรอบนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามิชเกิดขึ้นนะครับโอเคต่อกันวันพรุ่งนี้กันได้พี่มาและเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในเทิร์นนี้นะครับน้อง AI ที่เป็นนักรบสีชมพูก็ได้ลงไปหวดกับมอนสเตอร์ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็สู้กับลิซาร์ดแมนนะครับแต่ว่าน้องก็ยอมแพ้ไปโอเคครับผมและในเทิร์นนี้บอสก็ใจดีนะครับฮิลให้พี่ฮาร์ปลิงจนเลือดเต็มกันเลยนะครับผมโอเคครับผมพวกคุณเข้าใจหรือยังล่ะครับว่าทำไมไอ้เกมนี้ถึงกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปได้ผมบอกเลยเนี่ยเอาชีวิตรอดของแท้นะครับและในเทิร์นนี้นะครับพี่ฮาร์ปลิงก็ได้ตีก่อนอีกแล้วผมจึงทำการป้องกันการโจมตีของพี่เขาครับก็โดนไป53ดาเมจเลยเลือดผมเหลือแค่22นะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากกดสไตล์ยัดใส่หน้าแม่งและด้วยความโชคดีนะครับที่พี่ฮาร์ปลิงแกไม่ได้เคาน์เตอร์ผมกลับมาผมแทงโดนเต็มๆนะครับแต่พี่เขาก็ไม่ตายแล้วกูสวยแล้วและสำหรับเหตุการณ์แปลกในวันนี้นะครับผมน้องสีฟ้าเธอก็ยังคงติดกับดักนะครับแล้วก็ลงไปเจอกับพี่ออกเหมือนเดิมแล้วก็เหตุการณ์ก็วนลูปเลยนะครับน้องสู้พี่ออกไปเลยแล้วกดยอมแพ้ไปชิบหายแล้วครับน้องจะวนลูปยอมแพ้แบบนี้ไปไม่ได้นะครับเนี่ยและแล้วก็มาถึงวันตัดสินระหว่างผมกับพี่ฮาร์ปลิงนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปโชคดีนะครับที่ผมได้เฟิร์สทำให้ผมได้ตีก่อนแน่นอนนะครับว่าผมก็กดสไตล์ใส่หน้าแม่งเลยและผมก็สามารถเอาชนะพี่ฮาร์ปลิงคนนี้ได้ในที่สุดนะครับแล้วก็เลเวลอัพด้วยเป็นเลเวล7แล้วโอเคครับรอดตายไปรอบนี้ขออัพป้องกันก่อนเลยทำให้ในตอนนี้นะครับผมมีหมู่บ้านในปกครองถึง2หมู่บ้านแล้วคุณผู้ชมในวันที่ 28 นี้ผมก็ได้ใช้คริสตัลหมายเลข5แล้วก็เดินไปบวกกับไอตัวมินิบอสที่อยู่ในหมู่บ้านข้างๆเลยครับต่อไปไอตัวแบบนี้ผมขอเรียกว่ามินิบอสนะส่วนไอบอสก็คือไอตัวแดงๆที่เป็นคล้ายๆเก่งกล้าในโปเกมอนแล้วกันคุณผู้ชมซึ่งเปิดมานะครับผมก็กดใช้สกิลของผมทันทีนั่นก็คือท่ามัสเซิลนะครับผมที่จะทำการเพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีให้ผมอย่างละ 50% โอ้โหก็ดูเลขพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของผมนั่นสิครับคุณผู้ชมและในเฟสป้องกันนะครับผมก็กดป้องกันธรรมดาก็เลยโดนดาเมจไปเพียงแค่24หน่วยเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเบาบางมากครับผมแล้วเราไปต่อในเทิร์นหน้ากันนะพี่สำหรับเรื่องแปลกในเทิร์นนี้นะครับก็เป็นที่น้องสีฟ้าคนเดิมเจ้าเก่าแล้วนะผมวนลูปเดิมเลยครับตกกับดักช่องเดิมแล้วก็ยอมแพ้แปลกๆแล้วฮะบั๊กเปล่าครับเนี่ยและในที่สุดน้อง AI สีชมพูนะครับก็กลับไปล้างแค้นมินิบอสในหมู่บ้านเก่าที่เป็นลิซาร์ดแมนสามารถเอาชนะมาได้แล้วก็เลเวลอัพนะผมและน้องก็ได้หมู่บ้านแรกไปในครอบครองและจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาเยือนนะครับผมก็ที่1จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมนะครับเพราะว่าผมมีถึง2หมู่บ้านเลยใช่แล้วครับนี่ก็คือกราฟของสัปดาห์นี้คุณผู้ชมในวันที่ 29 นี้ก็มาต่อกับการต่อสู้กันเลยนะครับคุณผู้ชมและรอบนี้ผมก็ได้ตีก่อนแล้วก็กดโจมตีธรรมดาไปก็จัดการได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับกับพี่หัวหน้าหมู่บ้านหรือว่ามินิบอสคนนี้แล้วก็เลเวลอัพมาเป็นเลเวล8นะครับก็ยังคงอัพพลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตเหมือนเดิมและนี่ก็คือหมู่บ้านที่3ของผมนะครับในวันที่30ผมก็หมุนได้แค่1นะครับผมก็เลยเลือกมาลงที่ช่องถุงไอเทมและก็สุ่มได้ Magic Mirror มานะครับซึ่งมีความสามารถในการปัดป้องฟิล Magic นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและเรื่องแปลกนะครับก็ยังคงเกิดกับน้อง AI สีฟ้าที่เป็นจอมเวทเหมือนเดิมก็ตามที่เห็นเลยครับน้องยอมแพ้อีกแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้องครับเนี่ยส่วน AI สีชมพูก็ลงเข้าไปในหมู่บ้านของบอสนะครับแล้วก็หวดกับบอสที่เป็น Magician แล้วก็ยังไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นนะครับวันที่31ผมหมุนได้4นะครับแล้วก็ลงช่องฟิลต่อสู้และคู่ต่อสู้ในรอบนี้ก็คือพิกซี่นะครับแล้วผมก็กดโจมตีธรรมดาไปแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ามิสเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมชิบหายแล้วเสียเวลาฟรีเลยและการต่อสู้ของน้อง AI กับบอสนะครับก็ผลปรากฏว่าน้องยอมแพ้บอสไปนะครับคุณผู้ชมวันที่32นี้ผมก็ยังคงสู้กับพิกซี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็โจมตีโดนสักทีนะครับผมทำให้ผมเสียเวลา1วันเต็มๆเลยและตอนนี้เลเวลคาร์ดวอลเลเยอร์ผมก็ขึ้นมาที่เลเวล3แล้วนะครับเกมนี้ก็จะมีคาร์ดของอาชีพด้วยนะครับผมถ้าเราเก็บคาร์ดจนถึงระดับมาสเตอร์แล้วเราก็จะได้ค่าสเตตัสพิเศษนะครับเวลาเลเวลอัพและน้อง AI สีน้ำเงินนะครับก็ยังวนลูปเดิมนะครับกดยอมแพ้วนไปแปลกๆไอ้ตัวนี้ในวันนี้ผมก็หมุนได้ถึง6ช่องเลยนะครับคุณผู้ชมก็ลองกดดูแผนที่สิครับโอ้โหลูกศรขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยไปไหนดีครับเนี่ยแต่แล้วก็เห็นว่ามีมินิบอสที่เราสามารถลงไปจัดการได้ซึ่งพอเช็คค่าสเตตัสแล้วก็สบายครับบอกเลยก็จัดการมันเลยครับรออะไรและคู่ต่อสู้ของเราก็เป็นเจ้าลิซาร์ดแมนนะครับแถมผมยังได้ตีก่อนอีกโอ้โหก็แทงธรรมดาก็พอนะครับผมและเจ้าลิซาร์ดแมนก็สู่ขิดไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้ผมได้หมู่บ้านนี้มาเป็นหมู่บ้านที่4นะครับตอนนี้แล้วโคตรรวยบอกเลย
วันที่ 34 ผมจำได้ว่าน้อง AI สีชมพูนะครับได้ตีบอสเกือบตายแล้วผมจึงตัดสินใจใช้ Tool Spinner ที่ผมมีนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปตีบอสให้เร็วที่สุดรอบนี้ก็ได้มา7ช่องนะครับก็เดินไปได้ไม่ไกลมากก็เจอกับอิมเจ้าเก่านะครับผมก็แน่นอนว่าจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับที่คิดแบบนั้น AI ที่เป็นโจรสีเขียวมันก็ใช้คริสตัลหมายเลข 6นะครับแล้วก็ลงไปหวดกับบอสแล้วก็ชนะได้อย่างอีซี่นะครับเพราะบอสเหลือเลือดโคตรน้อยเลยตอนนี้และแล้วอีเวนต์แรกของโดกระปองก็ได้มาถึงนะครับนั่นก็คือตอนนี้น้องหมาของลูกสาวราชากำลังป่วยนะครับราชาต้องการให้เราไปหายาแก้พิษจากแม่เฒ่าคนนี้นะครับผมซึ่งอยู่ด้านล่างเลยไอชิบหายเพิ่งเดินมาจากด้านล่างและในที่สุดน้อง AI สีน้ำเงินที่เป็นจอมเวรนะครับก็หลุดพ้นจากลูปนรกได้สักทีนะครับคุณผู้ชมในวันที่ 35 นี้ผมก็หมุนเด่น1ช่องนะครับโอ้โหคนจะรีบเดินไปเอาของแม่งแล้วก็พบกับอีเวนต์นะครับผมที่มีไอหมอเถื่อนตัวหนึ่งนะครับมันมาทำการรักษาผมแต่ก็แลกไปกับการเก็บเงินผมถึง 25,000 โกลเลยครับโอ้โหมึงรักษากูแพงแท้เดี๋ยวแล้วผมมีกันถึง 25,000เหรอวะและจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาเยือนอีกครั้งก็แน่นอนนะครับว่าที่หนึ่งมันเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมที่มีหมู่บ้านเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเลยดูกราฟนี่สิครับคุณผู้ชมวันที่ 36 ผมก็หมุนได้3นะครับแล้วก็ยังคงมุ่งหน้าหาแม่เฒ่าต่อไปเพื่อนำของไปส่งให้ราชานั่นเองซึ่งช่องที่ลงไปก็เป็นช่องต่อสู้ครับก็จัดการได้อย่างไม่ยากเย็นเหมือนเดิมแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเทิร์นนี้นะครับไอโจรสีเขียวมันได้ใช้ฟิลเมจิกแมกมาพัดนะครับยิงใส่น้อง AI ทำให้น้องสู่ขีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็ไว้อะไรให้น้องด้วยนะครับนอกจากจะติดลูปนรกแล้วยังมาโดนไอโจรนี่ยิงด้วยฟิลเมจิกอีกโอ้โหก็น่าสงสารเลยนะครับวันที่ 37 ผมก็หมุนได้1นะครับโอ้โหแม่งกว่าจะถึงก็เลยเลือกลงมาที่ช่องหมู่บ้านนี้นะครับผมและนี่ดูสิครับเงินผมติดลบ 3,000 เพราะไอหมอเวนนั่นเองและในเชิญนี้ไอโจรสีเขียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมันก็ใช้ทูสปินเนอร์และได้ไปถึง9ช่องนะครับผมแล้วก็เดินไปถึงที่ช่องแม่เฒ่าพอดีแถมเดินผ่านผมแล้วก็ขโมยเมจิกมิลเลอร์ผมไปด้วยเอ้าไอเวนนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้ยาแก้พิษนะครับอยู่ที่ไอโจรตัวนี้และน้องสีฟ้าของเราก็เกิดแล้วครับตอนนี้และในเชิญนี้นะครับผมยังถูกสีชมพูยิงฟิลเมจิกล็อกใส่ด้วยทำให้ผมไม่สามารถใช้ไอเทมได้สรุปพวกมึงร่วมมือกันเหรอวะไม่ได้ชิงดีชิงเด่นกันเหรอและผลจากฟิลเมจิกล็อกนะครับก็ทำให้ผมไม่สามารถใช้ไอเทมได้ในเทิร์นนี้ก็เลยเลือกที่จะหมุนเดินธรรมดานะครับผมก็ได้มาที่6ช่องแล้วก็เป็นฟิลต่อสู้นะครับก็ชนะอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงแถวนี้มันกระจอกกับผมเยอะมากๆและเมื่อมาถึงเทิร์นของไอโจนนะครับผมมันก็ใช้ทีสปินเนอร์เลยโอ้โหที่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ยแต่ก็ได้มาแค่5ช่องนะครับ น่าสงสารชิบหายใช้ทีสปินเนอร์ได้5มันก็เลยเลือกไปนอนพักในหมู่บ้านของผมนะครับและในเทิร์นเดียวกันนี่เองแม่ AI สีน้ำเงินที่เป็นจอมเวรครับก็ยิงฟิลเมจิกใส่ผมสรุปพวกมึงร่วมมือกันเหรอวะโอเคได้ Gentleman Jerku. และในเทิร์นเดียวกันนั่นเองนักรบสีชมพูก็มีการยิงฟิลเมจิกใส่ไอโจนนะครับซึ่งผมก็บอกว่าเป็นการยิงเป็นพอเป็นพิธีนะครับไม่ให้ผมสงสัยเกินไปเพราะว่าไอตัวโจนมันมีเมจิกมิเรอร์ของผมอยู่แม่งไม่ได้ใช้แถมโดนขโมยอีกโอ้โหวันที่ 39 นี้ผมก็ได้แค่4ช่องนะครับแล้วก็เลยเลือกที่จะไปหวดกับมินิบอสหมู่บ้านนี้แทนซึ่งก็เป็นเจ้าออกแล้วครับผมได้ตีก่อนก็จัดการได้อย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงแถมยังทำให้ผมเลเวลอัพอีกด้วยเหมือนเดิมนะครับอัพพลังป้องกันกับพลังชีวิตแล้วก็ได้ไอเทม EXer นะครับและนี่ก็คือหมู่บ้านที่ 5 ของผมนะครับคุณผู้ชมและในเทิร์นนี้โจรสีเขียวก็ใช้เวทพอยซันยิงใส่ผมนะครับทำให้ผมติดพิษซึ่งสถานะพิษนี้นะครับก็จะมีดาเมจอยู่ที่เลเวลตัวละครนะครับว่าเราเลเวลเท่าไหร่ก็โดนไปเท่านั้นเลยเลเวล10ก็โดน10หน่วยนะครับต่อเทิร์นวันที่ 40 นี้ผมหมุนได้ถึง6นะครับผมแต่ก็ไม่รู้จะไปลงตรงไหนก็เลยเลือกที่จะลงในทะเลนะครับผมแล้วก็เจอกับอิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมจัดการได้สบายเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงไอโจรสีเขียวมันก็ยังไม่จบกับผมง่ายๆนะครับมันใช้ฟิลเมจิกที่ทำให้ผมติดสถานะเฟียร์ใส่ผมนะครับตอนนี้ก็แต่ตอนนี้ผมติดสถานะกี่อย่างแล้วครับเนี่ยวันที่ 41 ก็หมุนได้1โอเคก็เลยเลือกที่จะไปหวดกับคิวเลอร์ฟิตรอแล้วผมแต่ก็โดนคิวเลอร์ฟิตสไตล์ใส่เกือบตายกันเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมสามารถชนะได้อยู่แล้วและในตอนนี้คาร์ดวอลเลเยอร์ผมก็มาถึงเลเวล4แล้วคาร์ดเพียง2เลเวลนะครับก็จะเป็นมาสเตอร์ในสายวอลเลเยอร์แล้วคุณผู้ชมและในเทิร์นเดียวกันนี่เองพ่อหนุ่มโจรของเราก็สามารถเข้าปราสาทดูกระปองได้ในที่สุดนะครับทำให้พี่แกสามารถส่งมอบยาแก้พิษให้น้องหมาขององค์หญิงได้นะครับและพระราชาก็ตอบแทนพี่แกมาเป็นปราสาท1หลังนะครับผมโอ้โหร่ำรวยกันเลยสิมึงและชาร์ปเตอร์1ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
พอจบชาร์ปเตอร์ก็ตัดอันดับเข้าสู่จัดอันดับรายสัปดาห์เลยนะครับซึ่งตอนนี้กราฟของผมก็ยังอยู่ที่1เหมือนเดิมแต่ดูกราฟของพี่โจนสิครับผมโอ้โหโดดมาเลยนะครับเพียงแค่เขาได้ปราสาทเป็น1หลังและชาร์ปเตอร์2ก็เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 42 ด้วยความที่ตอนนี้ผมเลือดเหลือเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับก็เลยขอใช้ไอเทม Elixir ก่อนเพื่อเป็นการฟื้นฟูเลือดของตัวเองกลับมานั่นเองและก็หมุนได้เพียง2ช่องเหมือนเดิมแล้วก็ลงไปหวดกับ Killer Fit นะครับผมและในเทิร์นเดียวกันนั่นเองไอโจรสีเขียวมันก็ได้ใช้ฟิลเมจิกที่ทำให้ผมนะครับเดินได้ทีละช่องอีกแล้วเอาแม่งเอาอีกแล้วเหรอวันที่ 43 ตอนนี้ผมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสารพัดโรคเลยไม่ว่าจะเป็นติดพิษเดินได้ทีละช่องหรือแม้กระทั่งอัฟเฟสนะครับผมก็โอ้โหเรียกได้ว่าสารพัดโรคจริงๆครับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับว่าผมก็ยังคงเลือกสู้เหมือนเดิมเพื่อเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเลเวลของคาร์ดวอริเออร์และก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเหตุการณ์ก็คือไอ้โจรสีเขียวก็ใช้ฟิลเมจิกที่ทำให้ผมนั้นไม่สามารถใช้ไอเทมได้โอเคจัดมาเบิ่มๆเลยลูกพี่มีอะไรใส่มาให้หมดจะได้ล้างแค้นทีเดียวเดี๋ยว Gentleman Jakku. วันที่ 44 นี้ผมก็เดินลงมาหวดกับ Killer Fit ตามเดิมนะครับแต่วันนี้เหมือนจะรอดนะครับไม่โดนฟิลเมจิกจากตัวหอกเฮลเลยและเหตุการณ์ในเชิญนี้ก็คือน้อง AI ที่เป็นนักรบสีชมพูได้พ่ายแพ้กับมอนสเตอร์นะครับผมซึ่งก็ถึงกับตายเลยนะครับก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในพอสมควรแต่ว่าน้องตายไปแล้วก็ช่างมันนะครับผมวันที่ 45 ก็เลยเดินลงมาที่ถุงสุ่มไอเทมนะครับและก็สุ่มได้คล้ายๆกับยาเพิ่มพลังโจมตีมาวันที่ 46 นี้ผมก็ยังคงเดินลงมาเจอกับช่องที่เป็นคล้ายๆกับผมขอเรียกว่าช่องธนาคารแล้วกันนะครับมันสามารถใช้เบิกเงินหรือว่าใช้ในการลงทุนหมู่บ้านที่เรามีได้และนี่ก็เป็นหน้าตาของหมู่บ้านที่มีในทวีปนี้แล้วกันผมขอเรียกว่าทวีปเอเชียนานะครับผมตอนนี้ผมมีทั้งหมด5หมู่บ้านไอโจรสีเขียวมี2นะครับสีชมพูมี1สีน้ำเงินยังไม่มีสักหมู่บ้านแต่ว่าไอสีเขียวมันเป็นเจ้าของปราสาทในทวีปนี้ด้วยโอ้โหร่ำรวยกันเลยสิเมิงผมก็เลยเอาตังค์ไปลงทุนในหมู่บ้านของผมนะครับและในเทิร์นนี้พี่โจรสีเขียวเจ้าเก่าก็ใช้ฟิลเมจิกที่มีชื่อว่า Curse On นะครับผมซึ่งก็โดนผมแน่นอนค่อนข้าง 100% เลยส่วนน้องจอมเวทเหมือนจะหลบได้นะครับอ้าวนี่มันอะไรวันนี้วันที่ 47 นี้ผมก็ยังคงเดินได้ทีละช่องเหมือนเดิมแล้วก็เลยเดินมาที่ถุงไอเทมและสุ่มได้เป็นทาววาร์ปนะครับเอาไว้วาร์ปไปที่เมืองต่างๆในแผนที่และในเทิร์นนี้ไอโจรสีเขียวมันก็ได้โดนมินิบอสตบตายนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสักทีเหอะแม่งแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงที่1ก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมครับแต่ไอโจรสีเขียวมันตามมาติดๆแล้วณตอนนี้วันที่ 48 ผมก็ได้หายจากอาการเดินช่องเดียวจะถึงหมู่บ้านอยู่แล้วครับพี่จะมาหายอะไรตอนนี้และผมก็หมุนได้4ช่องเลยเลือกเดินไปที่หมู่บ้านของตัวเองนะครับแล้วก็นอนพักบวกกับจ่ายตังค์เพื่อพัฒนาหมู่บ้านนี้ไปด้วย49ผมก็หมุนได้2ช่องเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมก็ยังคงลงมาสู้แล้วก็จัดการได้อย่างอีซี่เหมือนเดิมและในเชิญนี้น้อง AI สีน้ำเงินที่เป็นจอมเวทก็เริ่มใช้ฟิลเมจิกแมกมายิงใส่ไอโจรสีเขียวแล้วนะครับซึ่งซัดไปถึง2ฟิลเลยทีเดียวก็โดน1อันไม่โดน1อันนะครับผมแต่ดาเมจก็ไม่ได้รุนแรงมาก29เท่านั้นเองวันที่ 50 นี้พระเจ้าก็ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับผมหมุนได้1แล้วก็ลงไปซัดกับมินิบอสที่หมู่บ้านข้างๆทันทีก็แน่นอนนะครับว่าผมต้องชนะอยู่แล้วเพราะตอนนี้ผมโคตรเก่งโคตรอันตรายแล้วก็เลเวลอัพมาเป็นเลเวล10นะครับและในที่สุดผมก็ได้หมู่บ้านนี้มาเป็นหมู่บ้านในปกครองหมู่บ้านซูมิดะในวันที่ 51 นี้ผมก็ได้ใช้ไอเทมในกระเป๋านะครับที่มีชื่อว่าชาวาร์ปและเมืองที่ผมตกลงมานะครับก็อยู่ในทวีปที่2และมินิบอสประจำหมู่บ้านนี้นะครับก็คือเลสโบนกระดูกแดงซึ่งพลังโจมตีนี่เรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับผมแถมเวทมนต์กับสปีดมันก็สูงกว่าผมอีกแล้วงานยาวแล้วครับด้วยความที่ผมนั้นโชคดีได้ตีก่อนจึงกดสกิลมัสเซิลเพื่อเพิ่มพลังป้องกันและพลังโจมตีของตัวละครไปและเจ้าเลสโบนมันก็กดใช้สกิลของตัวเองนะครับที่เพิ่มพลังป้องกันตัวละครของมันแล้วครับศึกระยะยาวมาถึงแล้วและในเทิร์นเดียวกันนี่เองเหมือนว่าไอโจรสีเขียวมันจะเอาคืนน้องนักเวทสีน้ำเงินนะครับใช้ฟิลเมจิกที่ทำให้น้องนั้นเดินได้ทีละช่องและอยู่ดีๆก็เกิดการไฟกันระหว่างนักรบสีชมพูกับโจรสีเขียวนะครับคุณผู้ชมซึ่งนักรบได้ตีก่อนเจ้าโจรตัวนั้นก็เลยกดยอมแพ้ไปเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยและน้องนักรบนะครับก็เลือกขโมยตังค์ไอโจรนั้นหมดเลย10,000 กว่าเหรียญสมหน้าแม่งแกล้งชาวบ้านดีนักก็มาต่อการไฟกันระหว่างผมกับเจ้าเลดโบนกันต่อเลยนะครับรอบนี้ผมได้ตีทีหลังก็กดป้องกันธรรมดาไปเจ้าเลดโบนก็ตีมาถึง102ดาเมจเลยโอ้โหโคตรแรงผมจึงตัดสินใจกดสไตล์ยัดใส่หน้าแม่งอีกรอบซึ่งผลก็คือผมชนะนะครับในไฟนี้โอ้โหโชคดีมากๆเลยครับที่มันไม่กดเคาน์เตอร์สวนมา
ทำให้ผมนะครับเลเวลอัพเป็นเลเวล 11 กันเลยทีเดียว และผมก็สามารถปกครองหมู่บ้านในทวีปที่ 2 นี้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมและเหตุการณ์ในเทิร์นนี้ก็คือน้องนักเวทสีน้ำเงินนะครับใช้ไอเทมมันนี่ทิกเกอร์นะครับผมนั่นก็คือการสุ่มขโมยเงิน 20% ของตัวละคร1ตัวละครครับซึ่งไอตัวที่โดนนั่นก็คือไอโจนั่นเองครับผมโอ้โหสมน้ำหน้าแม่งเหลือเกินนะผมโดนขโมยตังค์จากนักรบแล้วก็ขโมยตังค์จากนักเวทอีกวันที่ 53 นี้ผมหมุนได้3นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่โชคดีมากมันทำให้ผมนั้นสามารถเดินเข้าร้านอาวุธได้แต่ก็เหมือนเดิมครับดูราคาของอาวุธกับเงินที่ผมมีสิครับก็เลยจะเป็นต้องมาขายฟิลเมจิกแมกมาเพื่อหาตังค์ใช้เหมือนเดิมแถมยังขายไอเทมทิกสเกอร์ไปด้วยนะครับผมแล้วผมก็เลือกขายเวทมนต์สกอชไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าค่า MG ผมต่ำเตี้ยเลดินมากซึ่งไอเทมอันดับแรกที่ผมจะซื้อนะครับนั่นก็คือโล่สเกลชิลแล้วครับผมที่เพิ่มพลังป้องกันไปที่27 หน่วยแล้วก็ยังบวกสปีดให้อีก2หน่วยเรียกได้ว่าโคตรดีส่วนอาวุธนั้นจะยังไม่ซื้อนะครับเพราะไม่มีตังค์จริงๆในตอนนี้เอาพลังป้องกันมาก่อนทำให้เราไม่ตายง่ายๆในแถวนี้ก็พอวันที่ 54 นั้นผมหมุนได้2ก็ยังคงเลือกสู้ต่อไปนะครับเพื่อเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเลเวลค้าตัวละครและก็เจอกับเจ๊แบนชีนะครับผมซึ่งผมตีก่อนแล้วเจ๊ก็ป้องกันไปแต่เจ๊ก็ไม่ตายนะครับอ้าวชิบหายแล้วครับแล้วเจ๊ก็ตีส่วนมาถึง75ดาเมจก็เป็นศึกระยะยาวกันต่อไปและจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาเยือนผมที่ได้หมู่บ้านเพิ่มถึง2หมู่บ้านในสัปดาห์นี้ก็เรียกได้ว่าฉีกทิ้งห่างไอโจรสีเขียวไปอีกระดับหนึ่งเลยซึ่งที่1ก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงวันที่ 55 ก็ต่อกับเจ๊แบนชีเจ้าเก่านะครับซึ่งผมได้ตีก่อนก็สามารถเอาชนะเจ๊แก่ได้ในที่สุดและตอนนี้เลเวลคาร์ดบอร์เดอร์ผมก็อยู่ที่เลเวล 5 แล้วอีกเพียงเลเวลเดียวก็จะเป็นระดับมาสเตอร์แล้วนะครับคุณผู้ชมและในเทิร์นเดียวกันนี่เองเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดก็ได้มาเยือนในที่สุดนะครับตอนนี้น้องนักเวทสีน้ำเงินได้มีค้างคาวมาจุติบนหัวน้องแล้วซึ่งทำให้ตัวละครของน้องนะครับจะสามารถกลายร่างเป็นดาร์กลิงที่คล้ายๆกับจอมมารในเกมนี้ได้หรืออารมณ์ประมาณว่ายืมพลังแห่งความมืดมาใช้นั่นเองซึ่งถ้าใครสงสัยว่าดาร์กลิงคืออะไรก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นให้ฟังและเหตุการณ์ในเทิร์นนี้ก็ยังไม่จบไอ้บอสนะครับมันก็ได้ยิงเวทพาราไซต์ทำให้ผมติดสถานะชาไม่สามารถเดินได้อ้าวโอเคมาจัดมาและในวันที่ 56 ด้วยความที่ผมนั้นติดสถานะชาอยู่ทำให้เดินไม่ได้ก็เลยต้องลงไปซัดกับเจ๊แบนชีอีกรอบซึ่งผมก็สามารถชนะด้วยการกดสไตล์ใส่เจ๊มานะครับในเทิร์นนี้และเลเวลก็ขึ้นเป็นเลเวล 12 แล้วและในเทิร์นเดียวกันนี่เองน้องนักเวทนะครับก็ได้ใช้ฟิลเมจิกไอซ์ใส่ผมซึ่งโดนไปถึง37ดาเมจเลยโอ้โหที่ผมต้องไฟกับใครบ้างครับเนี่ยและแถมน้องนักรบสีชมพูก็ยังใช้เดินทีละช่องใส่ผมนะครับคุณผู้ชมโอ้โหชีวิตผมนี่มันช่างน่าเศร้านะครับทั้งบอสทั้งบอทเลยโอ้โหวันที่ 57 ผมที่เดินได้ทีละช่องจึงเลือกที่จะเดินเข้าร้านอุปกรณ์เวทมนต์นะครับแล้วก็เลือกที่จะซื้อเวทมนต์โจมตีที่ชื่อว่าแซปมา1อันนะครับผมจบเทิร์นในเทิร์นนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องนักเวทสีน้ำเงินนะครับกำลังพยายามจะเดินไปที่ช่องที่ใช้ในการแปลงร่างเป็นดาร์กลิงซึ่งรู้สึกถึงความชิบหายมาเยือนแปลกๆนะครับในตอนนี้และเหมือนว่าตัว AI ที่เป็นนักรบมันจะรู้สึกถึงความชิบหายที่ผมบอกไปมันเลือกที่จะเดินเข้าร้านไอเทมนะครับแล้วก็ซื้อไอเทมที่ไว้ในการหายตัวซึ่งเอาไว้ในการสู้กับดาร์กลิงนั่นเองซึ่งเป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากนะครับในการเจอกับดาร์กลิงสำหรับวันที่ 58 ผมก็เดินมาที่ถุงไอเทมนะครับที่อยู่ข้างๆกับร้านอุปกรณ์เวทมนต์และก็สุ่มได้กับดักมาอ้าวจะได้ใช้งานไหมเนี่ยวันที่ 59 ผมก็ได้เดินขึ้นไปที่ช่องธนาคารและทำการถอนตังค์ในหมู่บ้านหนึ่งที่ทวีปแรกนะครับในเทิร์นนี้ AI ที่เป็นโจรสีเขียวก็เดินเข้าร้านไอเทมแล้วก็ซื้อไอเทมหายตัวใช่แล้วครับผมรู้สึกได้ถึงความชิบหายของแท้กำลังมาเยือนแล้วในตอนนี้และในที่สุดน้องนักเวทสีน้ำเงินนะครับก็เข้าไปที่ช่องที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันคือช่องสำหรับการกลายร่างเป็นดาร์กลิงนั่นเองซึ่งในเกมนี้จะมีแมคานิกสำหรับคนที่อยู่ที่โหลเป็นเวลาหลายๆสัปดาห์ติดกันนะครับจะสามารถกลายร่างเป็นดาร์กลิงหรือว่าคล้ายๆกับการยืมพลังจากเงามืดนั่นเองซึ่งจะทำให้สามารถพลิกกลับมาอยู่อันดับต้นๆของตารางได้ซึ่งในตอนนี้ก็เกิดขึ้นกับน้อง AI นักเวทสีน้ำเงินตัวนี้และนี่ก็คือหน้าตาของดาร์กลิงนะครับผมพอดาร์กลิงจุติลงมาแล้วเหล่าบรรดา AI ก็เริ่มทำการใช้ไอเทมหายตัวกันทันทีนะครับเพื่อหลบไม่ให้ถูกดาร์กลิงจู่โจมนั่นเองและในเทิร์นนี้บอสมันก็ยังคงใช้ฟิลเมจิกลดพลังโจมตีใส่ผมอีกด้วยอ้าววันที่ 60 ผมก็เลยเดินลงมาที่ช่องไอเทมนะครับและก็สุ่มได้ไอเทมที่ใช้เพิ่มอะไรสักอย่างมานะครับผมจำไม่ได้และพอถึงเทิร์นดาร์กลิงก็นี่คือคำพูดของน้องเหรอครับทำไมมีชื่อผมติดมาด้วยซึ่งดาร์กลิงก็จะมีการหมุนอยู่2แบบนะครับนั่นก็คือหมุนเพื่อใช้ power of darkness นะครับผมกับหมุนเพื่อเดินซึ่งหน้าสปินเนอร์ของดาร์กลิงนะครับก็มีมากถึงโห4 สปินเนอร์เลยเหรอชิปหายละ
และทุกครั้งที่ดาร์กลิงลงไปที่หมู่บ้านนะครับก็จะเป็นการอัญเชิญมินิบอสลงบรรจุติที่หมู่บ้านนั้นและเป็นการปลดเจ้าของหมู่บ้านเดิมออกใช่แล้วครับเพื่อเป็นการพลิกเกมนั่นเองแถมเทิร์นนี้บอสมันยังขโมยตังค์ผมอีกด้วยคุณผู้ชมโดนไปถึง308โกเลยดูค่าดาเมจของผมที่เหลือสิครับ35หน่วยอะไรจะโหดร้ายกับผมขนาดนะครับไอเกมหอกนี่แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ซึ่งผมก็มีวิธีในการหนีดาร์กลิงในแบบของผมนะครับซึ่งก็คือการเดินไปในช่องที่ไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างร้านค้าหรือว่าถุงไอเทมนั่นเองรอบนี้ผมก็เลือกมาที่ร้านอุปกรณ์เวทมนต์นะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรซึ่งบรรดาบอทตัวอื่นที่เหลือนะครับก็พยายามหลบหนีดาร์กลิงกันอย่างสุดชีวิตนะครับและเทิร์นนี้น้องก็กล่าวถึงผมอีกแล้วคืออะไรวะครับเนี่ยเทิร์นนี้น้องก็เลือกเดินลงหมู่บ้านรัวๆเลยนะครับเพื่อเป็นการอัญเชิญมินิบอสลงมาน้อง AI สีชมพูนี่ถึงขนาดหนีเข้าไปในถ้ำเลยนะครับเพื่อหนีดาร์กลิงแล้วจากอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงที่1ก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมนะครับส่วนที่โลนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องดาร์กลิงซึ่งตอนนี้เหลือ0โกเลยและลองดูกราฟของสีเขียวกับสีชมพูนะครับที่ถูกขโมยหมู่บ้านไปวันที่62ก็มาต่อกับการเอาตัวรอดจากดาร์กลิงกันนะครับในรอบนี้นั้นผมก็หมุนได้ถึง6เลยก็ไปได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาตัวรอดจากดาร์กลิงก่อนผมจึงเลือกทำการเดินไปที่ช่องฟิลเมจิกแล้วก็สุ่มได้ฟิลเมจิกสโลมานะครับน่าจะเอาไปลดสปีดนะอันนี้ผมว่าและในเทิร์นนี้น้องดาร์กลิงก็ยังคงไล่ตะเวนลงหมู่บ้านเพื่ออัญเชิญมินิบอสมาเหมือนเดิมนะครับวันที่63ผมก็เลือกใช้ไอเทมครูคริสตัลนะครับเพื่อเลือกช่องเดินที่2ช่องและเดินเข้าร้านไอเทมสโตร์แต่น่าเสียดายนะครับที่ร้านนี้ไม่มีไอเทมหายตัวให้ผมเลือกซื้อก็เลยทำการซื้อชาวาร์ปมาเป็นส่วนใหญ่นะครับประเด็นคือตังค์ไม่มีเยอะด้วยหลักๆเลยและในเทิร์นนี้เองน้องดาร์กลิงนะครับก็ได้ใช้ดาร์กอาร์ตหรือว่าพลังแห่งความมืดนั่นก็คือท่าคาโตกาโฟนะครับไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมซึ่งจะทำให้ฟิลต่อสู้ทุกฟิลนะครับกลายเป็นการลงไปสู้กับดาร์กลิงซึ่งเป็นท่าที่เรียกได้ว่าโคตรโหดนะครับผมบอกตรงๆคือลงตรงไหนก็เจอน้อง 100% นะครับถ้าไม่ใช่สถานที่ที่ไม่ใช่ฟิลต่อสู้ในวันที่64นี้ด้วยความที่เลือดผมนั้นเหลือโคตรจะน้อยนะครับผมจึงทำการใช้อิเล็กเซอร์นะครับเพื่อฟื้นคืนเลือดตัวเองให้กลับมาเต็มและก็หมุนได้ทั้งหมด4ช่องนะครับทำให้สามารถเดินมาที่ถุงไอเทมนี้ได้เทิร์นนี้ก็เลยรอดจากการโดนดาร์กลิงหมายหัวนะครับและก็ซุ่มได้อิเล็กเซอร์คืนมาโอ้โหสุดยอดและน้องดาร์กลิงก็ยังคงตะเวนไปที่หมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับในเทิร์นนี้และวันที่65นี้ผมก็ใช้คริสตัลหมายเลข4นะครับแล้วก็เดินเข้าร้านไอเทมอีกรอบเพื่อเป็นการเลี่ยงดาร์กลิงในแบบของผมนะครับเทิร์นนี้ดาร์กลิงก็เหมือนเดิมนะครับผมเข้าหมู่บ้านอัญเชิญมินิบอสในวันที่66นี้ผมก็ได้ใช้คริสตัลหมายเลข4นะครับและลงไปหวดกับมินิบอสในหมู่บ้านข้างๆที่สามารถเดินไปได้ชื่อของมันก็คือเบอร์เซอร์เกอร์นะครับผมซึ่งเบอร์เซอร์เกอร์ก็ได้ตีก่อนนะครับและตีผมมาถึง124หน่วยเลยโคตรแรงนะครับบอกตรงผมจึงทำการกดสไตล์ยัดใส่หน้าเจ้าเบอร์เซอร์เกอร์นะครับแล้วก็สามารถเอาชนะได้ในที่สุดเลเวลก็อัพด้วยนะครับคุณผู้ชมรอบนี้อัพป้องกันแม่ง2แต้มเลยและหมู่บ้านนี้ก็เป็นของผมในที่สุดหมู่บ้านที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยลืมนับกิจวัตรประจำวันของดาร์กลิงในวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมในวันที่67นะครับตอนนี้พวกคริสตัลของผมได้หมดลงไปแล้วผมจึงทำการใช้ชาวาเพื่อทำการสุ่มไปที่เมืองต่างๆก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้เมืองไหนไปลุ้นกันโอ้ชิบหายครับนี่มันเมืองที่ก่อแรกแล้วประเด็นคือเห็นอะไรไหมครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเมืองแม่งมีโคตรเยอะทำไมมาสุ่มได้เมืองนี้ครับเนี่ยคืนนี้ก็เลยนอนพักที่เมืองนี้นะครับและแล้วอยู่ดีๆนะครับในเชิญนี้น้องดาร์กลิงก็ได้ใช้ดาร์กอาร์ตนะครับที่มีชื่อว่าไอเทมสต็อปเปอร์นะครับผมซึ่งจะทำให้ตัวละครทุกตัวนะครับไม่สามารถใช้ไอเทมและฟิลเมจิกได้งานหยาบได้มาเยือนผมเรียกได้ว่าเต็ม 100% แล้วครับผมลางความชิบหายได้มาเยือนผมแบบนอนสต็อปแล้วครับตอนนี้วันที่68และแล้วความชิบหายก็ได้มาเยือนผมเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าผมนะครับหมุนได้แค่2ช่องซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็คือลงฟิลต่อสู้ 100% ซึ่งก็ไปทางไหนก็ตายนะครับก็เลือกเอาเลยว่าจะตายทางซ้ายหรือตายทางขวาผมขอเลือกตายทางขวาแล้วกันขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายไม่ใช่เหรอวะและการต่อสู้ของผมกับน้องดาร์กลิงก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งผมเป็นฝ่ายตีทีหลังนะครับและประเด็นคือบังคับห้ามยอมแพ้ด้วยห้ามกดกิฟต์อัพนั่นก็คือผมมีทางเลือกแค่สู้แค่ตายกับตาย2อย่างครับผมซึ่งความหมายมันก็ตายเหมือนกันโอเคก็น้องดาร์กลิงได้กดใช้กิกาเบสนะครับผมซึ่งดาเมจก็ไม่ต้องพูดนะครับ 3,000 ดาเมจซึ่งผมก็ได้สู้คิดไปเป็นที่เรียบร้อย บทชีวิตแม่มันจะนักหนา
ชีวิตและหลังจากที่น้องดาร์คลิงชนะผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยเลือกที่จะทำให้ผมนั้นสูญเสียหมู่บ้านในปกครองไป1หมู่บ้านนะครับแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาเยือนซึ่งตอนนี้ที่1ก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ากราฟก็ได้หักลงนะครับเพราะว่าเสียหมู่บ้านไป1หมู่บ้านพูดง่ายๆคือเสียทรัพย์สินไปนั่นเองสำหรับวันที่69ก็ไม่ต้องพูดนะครับตอนนี้ผมตายอยู่ซึ่งต้องใช้เวลาถึง2เทิร์นหรือ2วันในเกมกันเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเราจะตัดไปวันที่71เลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นขอเล่ากิจวัตรประจำวันของน้องดาร์คลิงก่อนในวันที่69นี้น้องดาร์คลิงก็ยังพูดถึงผมอยู่พี่จัดการผมไปแล้วพี่จะเอาอะไรกับผมอีกครับเนี่ยและน้องนะครับก็ได้ใช้ Dark Art นั่นก็คือ Castle Panic นะครับผมซึ่งเป็นการขโมยปราสาทของตัวละครแบบตรงๆเลยซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ไอคนที่มีปราสาทก็มีแค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือไอโจรสีเขียวก็โดนน้องขโมยปราสาทไปนะครับผมเรียบร้อยวันที่71หลังจากที่ผมได้จูติใหม่นะครับผมก็รีบทำการใช้ทาววาร์ปทันทีซึ่งบอกเลยครับว่าไอเกมนี้มันไม่ได้เข้าข้างคนแบบผมนะครับมันสุ่มมาให้แค่นี้ครับโอ้โหแค่นี้ผมเดินลงมาเองก็ได้พี่ไม่ต้องให้ผมสุ่มหรอกโอ้โหแล้วประเด็นคือดาร์คลิงอยู่แถวนี้ด้วยชิบหาละก็แน่นอนนะครับว่ามินิบอสในทวีปแรกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมแล้วก็สามารถจัดการได้อย่างอีซี่โคตรเลยครับแต่ประเด็นคือผมจะรอดจากดาร์คลิงยังไงดีครับเนี่ยวันที่72ผมยังคงใช้ทาววาร์ปอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อหนีน้องดาร์คลิงไปให้ไกลที่สุดก็เรียกได้ว่ามาไกลพอสมควรนะครับขึ้นมาอยู่แถวๆตอนเหนือของทวีปแรกเลยก็มินิบอสก็จัดการได้อย่างอีซี่นะครับไม่ต้องห่วงและตอนนี้นะครับน้องดาร์คลิงก็ได้ทำการใช้ดาร์กอาร์ตอีกแล้วซึ่งท่าที่น้องใช้นั่นก็คือคัมเฮียก็คือการเรียกผู้เล่นทุกคนนะครับมาหาน้องนั่นเองโอเคครับผมสรุปไอ้ทาวาที่ใช้มาตั้งนานก็ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วไม่รีบใช้แต่แรกวะครับฮะซึ่งคู่ต่อสู้ที่น้องเลือกนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมอีกแล้วโอเคครับผมซึ่งผมได้ตีก่อนนะครับก็เอาตรงๆนะครับไม่รู้จะกดอะไรเลยนอกจากสไตล์ไปเลยก็แน่นอนนะครับว่าน้องเคาน์เตอร์ส่วนมาก็ลากก่อยครับคุณผู้ชมโอ้โห 5,000 เลยเหรอแค่500ก็ตายแล้วนะจริงๆอะและรอบนี้น้องก็ยังคงให้ผมสูญเสียการควบคุมหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับผมตายอีกแล้ววันที่73นอนพักอยู่ครับและในวันนี้เองน้องดาร์คลิงก็ได้กลับสู่ร่างเดิมนะครับผมซึ่งรู้สึกว่าจะมีระยะประมาณ14วันนะครับในการร่างเป็นดาร์คลิงพอครบแล้วก็จะกลับร่างเดิมนะครับถ้าไม่มีใครจัดการน้องได้74ก็ยังคงพักผ่อนอยู่นะครับพอดาร์คลิงหายแล้วนะครับพวกบอทพวก AI ต่างๆมันก็เริ่มกลับมาออกแอคชั่นเหมือนเดิมแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกมาจากถ้ำหรือแม้กระทั่งเดินเข้าหมู่บ้านเพื่อตบมินิบอสนะครับผมและในที่สุดผมก็ตื่นจากการหลับพักผ่อนนะครับผมแล้วก็หมุนได้1ครับสุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมก็เลยเลือกเดินมาที่ถุงไอเทมนะครับและก็สุ่มมาได้เป็น2 spinner โอเคครับก็ยังดีแล้วผมจะให้คุณผู้ชมดูอะไรนะครับนี่คือเลเวลตอนแรกของน้องดาร์คลิงน้องนักเวทสีน้ำเงินนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่เลเวล6และพอน้องจัดการมินิบอสได้นะครับเลเวลน้องก็กระฉูดขึ้นมาเป็นเลเวล13กันเลยทีเดียวนั่นก็เพราะว่าตอนเป็นดาร์คลิงน้องนั้นเก็บ EXP ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการพลิกเกมที่เหนือชั้นมากๆนะครับในการแปลงเป็นดาร์คลิงซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเกมโดกระปองนี่มันเล่นอีกยาวนะครับมันไม่มีดาร์คลิงแค่ตัวเดียวอยู่แล้วคุณผู้ชมรอดูได้เลยถ้าจะมีซีรีส์ต่อนะครับแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าผมตายไป4วันติดเลยในสัปดาห์นี้และอันดับของผมก็ล่วงลงมาอยู่ที่2แล้วผมตอนนี้น้องนักเวทเสียเงินนี่ขึ้นมาอยู่ที่1แทนผมแล้วลองดูกราฟโจรกับกราฟของน้องนักเวทดีๆนะครับเพราะว่ามันตัดกันขึ้นมาแบบเลยนะครับผมเพราะว่าน้องขโมยปราสาทไอโจรนี้ไปนี่เองส่วนผมที่ล่วงลงมาก็เพราะว่าสูญเสียหมู่บ้านในครอบครองไปถึง 2-4 หมู่บ้านเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่76นี้ผมก็ได้ทำการใช้2 spinner ที่เพิ่งสุ่มได้มาและก็ได้ช่องมาถึง9ช่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมและก็เห็นว่ามันสามารถเดินไปที่หมู่บ้านในทวีปที่2ได้ซึ่งพอเช็คสเตตัสของมินิบอสแล้วก็คิดว่าน่าจะไหวนะครับก็ไปลุยพร้อมกันเลยก็มินิบอสตัวนี้นะครับนั่นก็คือคาวเลอร์นะครับก็ตัวคาวเลอร์ได้ตีก่อนผมนะครับผมก็ป้องกันไปแล้วก็ทนดาเมจได้สบายหลังจากนั้นผมก็ทำการกดสไตล์ยัดใส่หน้ามันเลยนะครับทำให้ผมสามารถเอาชนะเจ้ามินิบอสตัวนี้แล้วก็ได้หมู่บ้านนี้มาเป็นหมู่บ้านในปกครองหมู่บ้านใหม่นะครับผมแถมเลเวลยังอัพอีกด้วยและในเชิญนี้ไอ้บอสสีเขียวมันก็ได้ใช้ฟิลเมจิกเคิร์ดออใส่ทุกตัวละครในแมปเลยนะครับผมก็โดนกันทั้ง3คนชวนหน้าเลยซึ่งสถานะเคิร์ดหรือว่าคำสาปนี้นะครับจะทำให้ตัวละครที่ติดสถานะนี้นะครับสุ่มโจมตีตัวเองซึ่งเป็นการสุ่มนะครับก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมวันที่
77ผมก็หมุนได้ที่4ช่องนะครับและเห็นว่ามันสามารถเข้าโบสถ์ได้ผมก็เลยตัดสินใจที่เข้าไปในโบสถ์นะครับแล้วก็ใช้เลือกคำสั่งฮีลเพื่อลบล้างสเตตัสหรือว่าสถานะผิดปกติที่เราได้รับมานั่นเองก็เรียกได้ว่าไอ้เคิร์ดออที่มันใช้ไปในวันที่แล้วก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับวันที่78ผมก็หมุนได้ที่4ช่องเช่นเดิมนะครับและรอบนี้ก็เห็นว่าสามารถลงไปหวดกับมินิบอสที่หมู่บ้านนี้ได้ก็อย่ารอช้าครับคุณผู้ชมมินิบอสรอบนี้ก็คือโทนะครับซึ่งมีเลือดแล้วก็พลังโจมตีที่เยอะมากผมที่ได้โจมตีก่อนก็ทำการกดสไตล์ยัดใส่หน้าทันทีนะครับผมแล้วก็สามารถจัดการมินิบอสตัวนี้ได้ในทันทีเลยและผมก็ได้หมู่บ้านนี้มาปกครองอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมแถมเป็นหมู่บ้านข้างๆกับหมู่บ้านที่แล้วด้วยโคตรเท่วันที่79ผมก็หมุนได้4อีกแล้วก็เลยเลือกที่จะลงที่ฟิลต่อสู้นะครับเพื่อเก็บเลเวลคาร์ดวอลเลเยอร์ของผมให้มันเป็นมาสเตอร์รอบนี้ก็เจอกับเจแบนชีนะครับก็ตีแลกกันไปกับเจแบนชีนะครับซึ่งเธอไม่ตายและประเด็นคือทำไมเจไม่ยอมตายไปครับเลือดเหลือแค่1ไว้เพื่อเสียเวลาผมนะครับเนี่ยก็เลยต้องไปต่อกันวันที่80ผมที่ได้ตีก่อนนะครับผมก็เลือกโจมตีธรรมดาก็น่าจะเพียงพอแล้วซึ่งเจแบนชีของเราก็กดยอมแพ้นะครับซึ่งทำให้ผมเสียเวลามากแต่แล้วคาร์ดวอลเลเยอร์ผมก็เข้าสู่ระดับมาสเตอร์แล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วผมยังได้ถุงมือสปิริตสโคปมาด้วยซึ่งผมมีวอร์มโกบอยู่แล้วก็ต้องเลือกนะครับว่าจะใช้สปิริตโกบหรือวอร์มโกบคำตอบของผมนะครับนั่นก็คือใช้สปิริตโกบสิครับรออะไรเสียค่าพลังป้องกันไป1แต่ได้พลัง MG มาเพิ่มอีก5หน่วยเลยใครจะไม่เลือกล่ะถูกไหมและในเทอร์นี้ไอ้โจรสีเขียวมันก็ใช้ฟิลเมจิกไทม์เอาท์ใส่ผมนะครับแต่เหมือนว่าผมจะหลบได้โอ้เกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับเนี่ยวันที่81ผมก็หมุนได้1พอดีเลยนะครับก็เลยทำให้ผมนั้นสามารถลงไปหวดกับมินิบอสในหมู่บ้านข้างๆได้มินิบอสในรอบนี้ก็คือพี่ซอมบี้นะครับผมที่ได้ตีก่อนก็ไม่รอช้านะครับกดสไตล์ยัดใส่หน้าอีกแล้วทำไมช่วงนี้กดสไตล์รัวๆเลยครับเนี่ยแล้วก็สามารถจัดการพี่มินิบอสคนนี้ได้ในที่สุดและประเด็นคือเลเวลอัพแล้วนะครับสังเกตดูที่ค่า AT นะครับมันอัพมาถึง3หน่วยเลยเพราะว่าตอนนี้ผมกลายเป็นมาสเตอร์ในสายวอลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและในเทอร์นี้ไอโจรสีเขียวก็ยังพยายามยิงฟิลเมจิกใส่ผมอยู่นะครับรอบนี้มันยิงล็อกใส่ทำให้ผมไม่สามารถใช้ไอเทมได้วันที่82ผมหมุนได้เลข5นะครับและทำให้ผมนั้นสามารถเดินเข้าร้านอาวุธได้ก็ไม่รอช้าครับเราไปซื้ออาวุธกันซึ่งผมก็ไม่รอช้านะครับเลือกที่จะซื้อสมิธแฮมเมอร์มาเลยถึงแม้จะทำให้สปีดลดลงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพลังโจมตีที่เพิ่มมามันมากถึง25หน่วยกันเลยทีเดียวแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงรอบนี้ที่1ก็น่าจะเป็นผมแหละเพราะว่าผมได้หมู่บ้านมาเยอะมากในสัปดาห์นี้ใช่แล้วครับที่1ก็คือผมนั่นเองก็เรียกได้ว่ากราฟฉีกจากน้องสีน้ำเงินมาเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ไอ้สีเขียวนี่กลายเป็นที่โหลไปแล้วนะครับจากที่2น่าสงสารชะมัดวันที่83ผมก็หมุนได้มากถึง6ช่องเลยนะครับและตอนนี้ผมมีเป้าหมายจะเดินทางกลับไปปราสาทโดกระปองเพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพก็เลยเลือกที่มาลงตรงช่องนี้นะครับผมก็เจอกับฮอปกอบบินหลังจากที่ชนะฮอปกอบบินได้ก็มีตัวเลือกนะครับว่าจะใช้สปิริตโกบหรือพาวเวอร์โกบก็บอกตรงๆนะว่าตัดสินใจยากมากเพราะว่ามันดีทั้งคู่เลยนะครับบอกตรงผมจึงกัดฟันใช้สปิริตโกบต่อไปนะครับผมเพราะว่าผมจะเลือกเพิ่มค่า MG ให้ตัวละครผมแล้ววันที่84ก็หมุนได้แค่2ช่องนะครับแล้วก็ลงมาที่ช่องต่อสู้เหมือนเดิมก็ช่องแถวนี้ก็บอกเลยครับว่าสบายครับข้ามไปเลยแล้วกันวันที่85ก็หมุนได้แค่ช่องเดียวนะครับโอ้โหคนกำลังรีบนะครับพี่ก็ลงฟิลต่อสู้แล้วก็จัดการมอนเตอร์ในฟิลนี้ได้อย่างอีซี่นะครับเพราะว่าพลังมันต่างกันโคตรนะครับในตอนนี้และในเทอร์นี้ไอ้สีเขียวนะครับมันก็ใจดียิงฟิลเมจิกที่ทำให้ผมนั้นเดินได้ทีละช่องใส่ผมแม่งคนยิ่งรีบอยู่วันที่86ผมก็เลยตัดสินใจเดิน1ช่องเพื่อเข้าหมู่บ้านนะครับและก็จ่ายตังค์พักที่หมู่บ้านนี้ไป32โกนะครับเพื่อมันจะทำให้ผมนั้นหายจากติดค่าสถานะผิดปกติต่างๆแต่ก็เหมือนจะไม่หายนะครับผมแซดเลยและในเชิญนี้นะครับน้องสีชมพูนะครับก็เหมือนจะจัดการบอสได้แล้วนะครับผมแล้วก็น้องก็ได้หมู่บ้านนี้มาเป็นของรางวัลนั่นเองและบอสก็ได้มาสุ่มเกิดที่หมู่บ้านผมอีเวนทำไมมันไม่เกิดที่อื่นแล้วมาเกิดหมู่บ้านผมทำไมครับเนี่ยวันที่87ตอนนี้ผมหายจากสถานะซิลหรือว่าห้ามใช้ไอเทมแล้วนะครับผมจึงทำการเปิดกระเป๋าไอเทมขึ้นมาและใช้พานักเคียนะครับผมเพื่อลบล้างสถานะเดินทีละช่องของผมทิ้งไปโชคดีนะครับที่ซื้อยาติดไว้ด้วยและผมก็หมุนได้ที่3ช่องพอดีนะครับทำให้สามารถ
เดินเข้าปราสาทโดกระปองได้ในที่สุดจากนั้นผมจึงรีบทำการเปลี่ยนอาชีพทันทีนะครับผมตอนนี้ก็จะมีอาชีพคิริกขึ้นมาเพื่อให้เราเลือกเปลี่ยนได้นะครับซึ่งผมจะยังไม่เปลี่ยนเป็นคิริกในตอนนี้นะครับซึ่งเป้าหมายที่ผมจะเป็นนะครับนั่นก็คือเมจิกเชียนนะครับผมตั้งใจจะเล่นเป็นสายดาบเวทนะครับประมาณนี้สเปลซอสซึ่งน่าจะเก่งแล้วก็น่าจะเท่พอสมควรเลยคุณผู้ชมว่าไงและตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นอาชีพเมจิกเชียนแล้วในที่สุดแต่ว่าทรงผมนี่มันไม่เท่นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมด้วยซึ่งขอเอาเป็นทรงนี้เลยครับทรงเรเจนนะครับถ้าใครเคยดู GTO หรือว่าเกตทิเชอร์โอนิสึกะมาน่าจะรู้จักทรงนี้เป็นอย่างดีเลยดักแก่ปะครับเนี่ยแบบนี้เป็นไงครับโคตรเท่บอกตรงโอ้โหสุดยอดวันที่88ผมก็หมุนได้เพียงช่องเดียวนะครับแต่ก็คิดอยู่นานนะครับว่าผมจะลงไปที่ช่องทางซ้ายมือเพื่อจัดการกับน้องสีฟ้าที่ทำกับผมไว้ตอนเป็นดาร์กลิงดีไหมแต่คิดไปคิดมาก็ไม่คุ้มนะครับผมเลยเลือกตัดสินใจมาลงที่ถุงไอเทมนี้แทนแล้วก็สุ่มได้เป็นยาโดบนะครับที่มีไว้เพิ่มค่าพลังโจมตีและในเชิงนี้ไอสีเขียวมันก็ได้ลงไปที่หมู่บ้านแล้วก็จัดการมินิบอสได้นะครับผมในเกาะที่2หรือทวีปที่2วันที่89ผมหมุนได้แค่3ช่องก็เลยเลือกเดินลงฟิลต่อสู้เพื่อเก็บเลเวลคาร์ดนักเวทของผมไปในตัวนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงครับแถวนี้ผมจัดการได้อย่างสบายอยู่แล้วแหละเนาะแล้วจัดอันดับรายสัปดาห์ก็มาถึงที่1ก็ยังคงเป็นผมนะครับแต่ว่าโดนหักหัวลงเพราะว่าบอสมันไปเกิดที่หมู่บ้านผมส่วนสีฟ้ากับสีชมพูก็ตามมาติดๆนะครับผมรวมถึงสีเขียวด้วยตอนนี้ทุกคนเริ่มฟื้นฟูจากยุคมืดที่ดาร์กลิงจุติแล้วนะครับผมวันที่90ผมก็หมุนได้1อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เลยเลือกลงที่ฟิลต่อสู้นะครับแล้วก็ลงไปหวดพิกซี่แล้วก็ชนะอย่างอีซี่และในเทอร์นี้ AI สีชมพูก็ได้ลงไปหวดบอสนะครับผมซึ่งน้องก็สามารถเอาชนะบอสได้อย่างสบายเลยนะครับผมดูจากเลือดแล้วและน้องก็ได้หมู่บ้านของผมอันเก่าไปปกครองแทนแล้วในตอนนี้แล้วอีเวนต์ประจำทวีปที่2ก็ได้มาเยือนตอนนี้กระปุกหมูออมสินขององค์หญิงนะครับได้ถูกเจ้าตัวที่มีชื่อว่าลิโกจูเนียร์นะครับขโมยไปและพระราชานะครับอยากให้เรานั้นไปเอากระปุกหมูออมสินขององค์หญิงนั้นกลับมาซึ่งเจ้าลิโก JR ก็อยู่ที่ทวีปที่2ครับตรงบริเวณร้านอาวุธเลยก็อย่ารอช้านะครับไปลุยเจ้าลิโกจูเนียร์นี้พร้อมๆกันแต่ก่อนหน้านั้นขอใช้ยาโดบก่อนนะครับผมโอ้โหพลังโจมตี98โคตรสูงนะครับตอนนี้และผมก็หมุนได้แค่2ช่องนะครับเลยเลือกที่จะไปร้านไอเทมก่อนเพื่อซื้อพวกคริสตัลแล้วก็ทูสปินเนอร์แต่ถ้าว่าไอโจรสีเขียวมันก็ได้ไปถึงก่อนผมและก็ได้ปะทะเข้ากับร่างโคลนของตัวเองนะครับซึ่งเป็นตัวที่เจ้าลิโกจูเนียร์ส่งมานะครับและในเทิร์นนี้ก็ยังไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมและในเทิร์นเดียวกันนี่เองน้องสีชมพูก็ได้ใช้โคบาสตอมนะครับซึ่งเป็นการทำให้ผู้เล่นทุกคนติดพิษนะครับผมจากนั้นน้องก็หมุนได้6นะครับแล้วเข้าไปทำการตะลุมบอลกับแก๊งเนี่ยเลยครับผมแล้วน้องก็เลือกคู่ต่อสู้เป็นไอตัวร่างก๊อปปี้นะครับผมและแน่นอนนะครับว่าน้องก็สามารถจัดการร่างก๊อปปี้ได้อย่างอีซี่เลยครับเพราะว่าเลือดมันเหลือน้อยโคตรแถมเลเวลอัพถึง2เลเวลเลยโอ้โหเลเวลน้องเยอะพอๆกับผมแล้วนะครับเนี่ยในตอนนี้จากนั้นเจ้าลิโก JR ก็ได้เอากระปุกออมสินให้น้องนะครับแล้วมันก็วาร์ปหายไปกับสายลมนะครับคุณผู้ชมก็พูดได้ง่ายคือในตอนนี้กระปุกออมสินนะครับอยู่ที่น้องสีชมพูซึ่งผมจะไปชิงมาให้ดูวันที่92ผมนั้นหมุนได้ที่เลข5นะครับผมก็เลยเข้าไปรอที่หมู่บ้านแล้วก็จ่ายตังค์พัฒนาหมู่บ้านไปนะครับผมและในเทิร์นต่อมานะครับการต่อสู้ระหว่างสีเขียวกับสีชมพูก็ได้เริ่มขึ้นสีเขียวได้ตีก่อนนะครับฟาดไปถึง106ดาเมจและพอสีชมพูจะฟาดคืนสีเขียวก็กดยอมแพ้ไปนะครับผมโอเคครับทำให้ในตอนนี้กระปุกหมูออมสินก็ยังอยู่กับสีชมพูนะครับคุณผู้ชมและก็เหมือนว่าเลเวลคาร์ดวอลเลอร์ของน้องจะอยู่ที่เลเวล5แล้วนะครับหลังๆนี่รู้สึกว่าน้องสีชมพูนี่มาแรงนะครับชนะบอสชนะมินิบอสนี่บ่อยมากเลยที่ผมสังเกตดูและน้องก็ลงโทษสีเขียวด้วยการเปลี่ยนชื่อนะครับผมเปลี่ยนจากสตีเป็นอย่าให้ผมพูดเลยแล้วกันเนาะและน้องก็ได้ทำการเดินมาที่ช่องข้างๆผมเลยนะครับแล้วก็สุ่มเจอกับอีเวนต์ช่างตีเหล็กนะครับผมน้องตีเหล็กได้โล่อันใหม่ไปซึ่งพลังป้องกันเรียกได้ว่าโคตรสูงเลยนะครับวันที่93แล้วพระเจ้าก็ได้เข้าข้างคนแบบผมสักทีนะครับในการเล่น100วันนี้ผมหมุนได้1นะครับและแน่นอนนะครับว่าผมก็ลงไปหวดกับน้องสีชมพูทันทีเพราะผมจะชิงกระปุกหมูออมสินนั่นเองซึ่งน้องได้ตีก่อนนะครับแล้วก็กดใช้ท่ามัสเซิลไปส่วนผมก็เลือกตีธรรมดาไปนะครับแต่ว่าตีไปติดไอเทมเดดบ็อกซึ่งมีอยู่ในตัวน้องนะครับผมมันจะกันตายนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่ดีมากเลยซึ่งผมก็ลืมคิดไปว่าน้องมีไอเทมนี้อยู่ในตัวด้วยงานหยาบและคุณผู้ชม
และในเทิร์นของน้องก็ยังเป็นการต่อสู้กับผมอยู่นะครับรอบนี้น้องหมุนให้ผมได้ตีก่อนครับซึ่งผมก็กดตีธรรมดาไปแล้วก็โจมตีน้องสู้สุคติไปแล้วครับคุณผู้ชมในตอนนี้แถมเลเวลอัพด้วยโอ้โหสุดยอดรอบนี้ผมจะแบ่งแต้มไปลงค่าพลังป้องกันแล้วก็ค่าเมจิกนะครับส่วนบทลงโทษก็คือผมจะทำการขโมยของน้องนั่นเองซึ่งก็คือกระปุกหมูออมสินอันนี้เองวันที่94ผมก็ได้ทำการใช้ True Spinner นะครับแล้วก็ได้มาถึง8ช่องเลยก็เลยทำการเดินไปที่ให้มันใกล้ปราสาทที่สุดนะครับผมซึ่งก็ไปที่ถุงไอเทมนี้และสุ่มได้ยาโดบมานะครับผมบอกเลยนะครับถ้าใครมองว่าผมเป็นคนโหดร้ายนี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่แน่นอนครับเพราะว่าในระหว่าง100วันที่เล่นมาคุณผู้ชมก็จะเห็นตลอดนะครับว่าผมโดนกันแกล้งจากบรรดาบอททั้ง3ตัวแค่ไหนซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับที่คนอย่างผมจะเอาคืนบ้างก็อย่าว่ากันเลยนะครับวันที่95ผมก็ได้ทำการใช้โฟคริสตัลนะครับเพื่อให้ได้4ช่องและก็เดินเข้าปราสาทโดกระปองอย่างชิลๆเลยนะครับผมซึ่งผมก็คือคนที่เอาหมูออมสินมาส่งให้พระราชาได้ผมก็เลยได้ปราสาทเป็นการตอบแทนนะครับผมซึ่งปราสาทนี้จะอยู่ในที่ทวีปที่2นะครับผมซึ่งมูลค่าของปราสาทนี้โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชม1 ล้านกับอีก 40,000 โกบอกเลยครับร่ำรวยครับร่ำรวยและแล้ว Chapter 2 ก็ได้จบลงนะครับในวันที่95พอ Chapter 2 จบลงก็เข้าสู่จัดอันดับรายสัปดาห์กันเลยที่1จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากผมคนนี้ถูกต้องนะครับส่วนที่สุดท้ายก็คือไอ้สีเขียวเหมือนเดิมและ Chapter 3 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและดูเหมือนว่าในตอนนี้พี่โจรของเรานะครับจะมีค้างคาวมาจุติบนหัวแล้วคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าสัมผัสถึงความชิบหายกันอีกแล้วผมบอกเลยมันไม่มีทางหรอกนะครับที่จะมีดาร์กลิงแค่ตัวเดียวในตลอดการเล่นดูกระปองจนจบสำหรับเนื้อหาในวันที่96ถึง100ก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เซฟมีปัญหาหรือว่าไฟล์ในการอัดวิดีโอมีปัญหาจริงๆครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเองหรือว่าผมกดอะไรผิดเองนะครับก็ต้องกราบขออภัยจริงๆก็เดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าในระหว่างวันที่96ถึง100นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มจากที่ตัวละครผมก่อนนะครับซึ่งตัวละครผมก็เดินมาจากปราสาทโดกระปองนะครับผมแล้วก็เดินมาถึงที่บริเวณเกาะที่2เลยซึ่งก็มีการแวะซื้อไอเทมในร้านไอเทมบ้างนะครับพวกไอเทมหายตัวเพื่อเอาไว้รับมือกับโจรที่มีโอกาสจะกลายเป็นดาร์กลิงใช่แล้วครับเพราะถ้าใครจำกันได้นะครับว่าพี่โจรของเราในต้นวันที่96เขาได้มีค้างคาวมาจุติที่หัวใช่แล้วครับและตอนนี้พี่โจรของเรานั้นก็ได้กลายเป็นดาร์กลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินจากเกาะที่2มาถึงตรงนี้เลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามาไกลพอสมควรแล้วก็กลายเป็นดาร์กลิงคนใหม่ก็แน่นอนนะครับว่าน้อง AI ทั้ง2ตัวที่เหลือก็พยายามเข้าซื้อไอเทมหายตัวแล้วก็ใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ผมนะครับที่ยังไม่ได้ใช้แล้วก็มีการดวลเวทระหว่างผมกับน้องสีน้ำเงินด้วยนะครับเป็นการใช้ฟิล์มจิกยิงใส่กันซึ่งผมยิงไม่โดนสักอันเลยนะครับบอกตรงแต่น้องยิงโดนผมถึง2อันเต็มๆเลยก็โกนตีนชิบหายบอกตรงต้องกราบขออภัยจริงๆครับไม่สามารถเอามาให้ดูได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมก็ถือว่าผมมาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะคุณผู้ชมและเนื่องจากว่าไฟล์วันที่96ถึง100มันหายนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่จะทำให้ซีรีส์เอาชีวิตรอด100วันในโดกระปองคิงดอมกับผมนั้นต้องจบที่บริเวณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากใครชื่นชอบซีรีส์นี้หรืออยากให้ซีรีส์นี้มี200วันต่อไปก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบถ้ามันมีผลตอบรับที่ดีก็จะมาเล่นต่อให้ดูแน่นอนครับโอ้แต่ตัดของ Dark Link นี่โคตรเถื่อนเลยนะครับเนี่ยก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ที่บริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าไว้พบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของผมก็ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน100วันคลิปถัดไปสวัสดีครับ